เป็นสมัยที่6ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระประเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฏฐมรามาธิบดินครบ100 ปี20 กันยายน 2568สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีประชาราษฎร์สดุดี100 ปีแห่งความทรงจำวันนี้เสนอตอนพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลสารคดีประชาราษฎร์สดุดี100 ปีแห่งความทรงจำเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฏฐมรามาธิบดินเสด็จพระราชดำเนินมายังวัดสุทัศน์เทพวรารามครั้งแรกมีพระราชดำรัสว่าที่นี่สงบเงียบน่าอยู่พระองค์โปรดให้สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ที่วัดแห่งนี้ภายหลังเมื่อเสด็จสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระบรมราชสรีลังคารของพระเชษฐาธิราชมาบรรจุที่พุทธบัลลังก์พระศรีสักยมุนีพระประธานในพระวิหารหลวงปีพุทธศักราช 2517 เสด็จพระราชดำเนินเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์และจัดพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลคล้ายณสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจำคุก1 ปีในคดีตรวจสอบข้อเท็จจริงการบังคับโทษคดีถึงที่สุดวันนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดฟังคำสั่งคดีกรณีตรวจสอบข้อเท็จจริงการบังคับโทษคดีถึงที่สุดนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือที่ทั่วไปเรียกกันว่าคดีชั้น14โรงพยาบาลตำรวจที่มีการส่งตัวนายทักษิณไปรักษาตัวที่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ6 เดือนโดยให้เหตุผลว่าเนื่องจากกระบวนการบังคับโทษที่ผ่านมาไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงมีคำสั่งให้บังคับโทษจำคุกนายทักษิณเป็นเวลา1 ปีหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ควบคุมตัวนายทักษิณขึ้นรถตู้ไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพื่อจัดทำประวัติตรวจร่างกายจากนั้นในช่วงเย็นเจ้าหน้าที่ได้ย้ายตัวนายทักษิณจากเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพมหานครไปคุมขังที่เรือนจำกลางคลองเปรมเนื่องจากเป็นนักโทษเด็ดขาดคดีถึงที่สุดแล้วนายกรัฐมนตรีส่งรายชื่อบุคคลที่จะเสนอเป็นรัฐมนตรีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบคุณสมบัติครบถ้วนแล้วพร้อมมอบนโยบายให้พลเอกณัฐพลนาคพานิชไปประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่เกาะกงประเทศกัมพูชาวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้ส่งรายชื่อบุคคลที่จะเสนอเป็นรัฐมนตรีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบคุณสมบัติครบทุกคนแล้วโดยยังไม่ได้ระบุตำแหน่งพร้อมยอมรับว่าได้ทาบทามพลเอกณัฐพลนาคพานิชเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและได้เชิญมาพูดคุยที่พรรคภูมิใจไทยถึงแนวทางการดำเนินงานเพราะวันนี้จะเดินทางไปประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ที่เกาะกงประเทศกัมพูชาส่วนเหตุผลที่เลือกพลเอกณัฐพลและให้อำนาจเต็มเพราะต้องการให้ทำงานของกระทรวงกลาโหมสืบเนื่องต่อไปที่สำคัญคือต้องทำทุกวิถีทางให้คนไทยและกัมพูชาสามารถทำการค้าขายได้เพื่อให้เศรษฐกิจของประชาชนทั้งสองประเทศกลับมาเป็นเหมือนเดิมและจะดำเนินการทุกช่องทางเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศรวมทั้งจะใช้องคาพยพทุกด้านที่จะทำให้ความสัมพันธ์2 ประเทศสู่จุดที่เป็นปกติก็ได้ไปขอความกรุณาให้ท่านได้ช่วยรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ให้กับรัฐบาลของผมเพื่อที่จะได้เกิดความมั่นใจว่าภารกิจหน้าที่ในเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับปัญหาข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาได้ดำเนินต่อไปโดยไม่มีการสะดุดการชะงักด้านพลเอกณัฐพล นาคพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่านายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายและกรอบการประชุม GBC เน้นย้ำเรื่องของอธิปไตยและการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีและความปลอดภัยของประชาชนรวมทั้งเห็นด้วยกับรถแมพที่ดำเนินการอยู่ย้ำให้ดำเนินการแก้ไขให้เร็วที่สุดวาสนาตระเกตรายงานโฆษกกองทัพบกยืนยันไม่มีการโจมตีพื้นที่ปราสาทพระวิหารตามที่มีการบิดเบือนข้อเท็จจริงของฝ่ายกัมพูชาพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกปฏิเสธกรณีที่ฝ่ายกัมพูชาได้กล่าวอ้างผ่านสื่อต่างประเทศว่าฝ่ายไทยใช้อาวุธยิงสนับสนุนในการปฏิบัติการทางทหารจนส่งผลให้ปราสาทพระวิหารได้รับความเสียหายในช่วงการสู้รบที่ผ่านมานั้นไม่เป็นความจริงพร้อมยืนยันว่าทหารไทยมีเป้าหมายอย่างชัดเจนในการตอบโต้เฉพาะต่อกำลังทหารฝ่ายกัมพูชามิได้มุ่งเป้าไปยังพื้นที่พลเรือนหรือสถานที่ใดๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการทางทหารซึ่งพื้นที่บริเวณปราสาทพระวิหารไม่ได้อยู่ในแนวทิศทางการใช้อาวุธของฝ่ายไทยจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับผลกระทบตามที่กัมพูชาได้กล่าวอ้างส่วนพื้นที่ปราสาทตาควายปรากฏหลักฐานจากภาพถ่ายและวิดีโอว่าทหารกัมพูชาเข้าไปตั้งฐานที่มั่นเพื่อใช้ปฏิบัติการทางทหารในบริเวณปราสาทด้วยถือว่าเป็นการละเมิดต่อกฎหมายระหว่างประเทศทั้งการโจมตีต่อโบราณสถานที่สำคัญและการปรับปรุงฐานที่มั่นทางทหารหลังข้อตกลงหยุดยิงทั้งหมดนี้ชี้ชัดว่ากัมพูชายังคงพยายามนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือนผ่านสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศทั้งยังกล่าวอ้างสร้างผลกระทบต่อประเทศไทยกองทัพบกขอเรียกร้องให้กัมพูชาเสนอข้อมูลและแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาเพื่อร่วมแก้ไขปัญหาและดูแลพื้นที่ชายแดนอย่างสันติวิธีนายกรัฐมนตรีเปิดเงื่อนไขนโยบายโครงการคนละครึ่งจูงใจคนเสียภาษีและประชาชนได้รับประโยชน์ด้านภาคเอกชนสนับสนุนโครงการคนละครึ่งเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศภายหลังหัวหน้าทีมเศรษฐกิจพรรคภูมิใจไทยได้เชิญผู้ประกอบการภาคเอกชนอาทิสมาคมภัตตาคารไลน์แมนแกร็บและวงในมาพบปะหารือเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งที่รัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเตรียมนำกลับมาอีกครั้งโดยภาคเอกชนส่วนใหญ่กังวลเรื่องภาษีย้อนหลังล่าสุดนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนใหม่กล่าวว่าจะเดินหน้าต่อในโครงการที่ประชาชนได้ประโยชน์นอกจากโครงการคนละครึ่งแล้วโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคจะเดินหน้าต่อเช่นกันเบื้องต้นหารือกับนายเอกนิติทันประภาสถึงเงื่อนไขของการดำเนินโครงการคนละครึ่งเพื่อจูงใจกลุ่มคนที่เสียภาษีจะออกมาในรูปแบบ60:40ส่วนประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เสียภาษีจะออกมาในรูปแบบ50:50จึงสั่งการให้ไปพิจารณาเพิ่มเติมแต่ต้องไม่ผิดรัฐธรรมนูญกฎหมายงบประมาณและไม่เสียวินัยการเงินการคลังแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องไม่ผิดรัฐธรรมนูญต้องไม่ผิดกฎหมายต้องไม่กระทบกระเทือนงบประมาณที่ทำให้เสียเรื่องวินัยการเงินการคลังแสดงว่าต้องทันในกรอบระยะเวลา4 เดือนทันที่ตอนเช้าท่านก็โทรมาเขาบอกพี่ครับเงินมีกระเป๋ายังตรงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำได้ด้านนางธนิวรรณกุลมงคลนายกสมาคมภัตตาคารไทยกล่าวว่าต้องขอบคุณรัฐบาลที่จะฟื้นโครงการนี้ขึ้นมาซึ่งถือว่าช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ตั้งแต่ระดับกลางไปจนถึงกลุ่มรากหญ้าที่เป็นร้านค้ารถเข็นแผงลอยยิ่งรัฐบาลบอกว่าจะไม่มีการเก็บภาษีย้อนหลังและจะมีการปรับสูตรการให้ใหม่จะทำให้เกิดการกระตุ้นการใช้จ่ายและเข้าสู่ระบบภาษีได้มากขึ้นสิ่งที่ผู้ประกอบการฝากมาปัญหาก็คืออย่าเก็บภาษีย้อนหลังซึ่งเคลียร์กันชัดเจนให้สิทธิผู้เสียภาษีอย่างเงี้ยเราดีใจนายพจน์อารามวัฒนานนท์ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยคาดหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่จะเร่งดำเนินมาตรการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเฉพาะหน้าอย่างจริงจังโดยภาคเอกชนหอการค้าไทยพร้อมสนับสนุน4ภารกิจเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อร่วมกันฟื้นฟูสร้างความเชื่อมั่นและสร้างโอกาสใหม่ให้กับประเทศไทยควบคู่การออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งที่ช่วยกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ
สนับสนุนเรื่องโครงการคนละครึ่งนะครับเต็มที่อันนี้เพราะว่าคิดว่าช่วยเหลือได้เยอะเลยในการขับเคลื่อนการใช้จ่ายภาคประชาชนนะครับทางหอการค้าได้กำลังทำการบ้านอยู่เยอะเลยกับทางสมาคมการค้า170สมาคมของหอการค้าแล้วก็หอการค้าต่างประเทศแล้วก็กรรมการบริหารกรรมการหอการค้าไทยเนี่ยเดี๋ยวจะสรุปข้อเสนอภายในปลายอาทิตย์นี้นะครับอย่างไรก็ตามรัฐบาลใหม่มั่นใจจะดำเนินโครงการทันภายใต้กรอบระยะเวลา4เดือนอย่างแน่นอนนพศรแก้วคำรายงานบอร์ดประกันสังคมมีมติปรับสิทธิทันตกรรมผ่าฟันคุดรากฟันเทียมตรวจขูดอุดถอนที่โรงพยาบาลรัฐไม่จำกัดจำนวนครั้งคาดว่าจะเริ่มใช้ต้นปีหน้านางสาวบุภาเรืองสุดเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการประกันสังคมชุดที่14ครั้งที่20/2568ใช้เวลายาวนานเกือบ5ชั่วโมงที่ประชุมมีมติเห็นชอบปรับปรุงสิทธิประโยชน์ด้านทันตกรรมแก่ผู้ประกันตนตามที่คณะกรรมการการแพทย์เสนอโดยดำเนินการอย่างรอบคอบคำนึงถึงความเพียงพอของรายรับและความมั่นคงของกองทุนสำหรับมติดังกล่าวเห็นชอบเพิ่มค่าผ่าฟันคุดแยกออกจากสิทธิ์900 บาทและเพิ่มค่ารากฟันเทียมกรณีรับบริการในสถานพยาบาลเอกชนยังคงอัตราอุดฟันขูดหินปูนถอนฟันวงเงิน900 บาทต่อคนต่อปีแต่เพิ่มให้มีการตรวจสุขภาพช่องปากและเพิ่มค่าผ่าฟันคุดโดยโรงพยาบาลที่ทำความตกลงห้ามเรียกเก็บเงินส่วนกรณีรับบริการในสถานพยาบาลของรัฐสามารถตรวจสุขภาพช่องปากไม่จำกัดจำนวนครั้งโรงพยาบาลที่ทำความตกลงห้ามเรียกเก็บเงินเพิ่มปรับอัตราค่าฟันเทียมถอดได้เพิ่มค่าซ่อมฟันเทียมรายครั้งและเพิ่มสิทธิ์รากฟันเทียมสำหรับผู้สูญเสียฟันทั้งหมดคาดว่าจะเริ่มใช้ได้เร็วที่สุดต้นปีหน้าพร้อมกับการปรับเพดานค่าจ้างที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา33นิตยาคุณสิมรายงานบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนแจ้งยกเลิกเที่ยวบินสู่กาดมานดุเมื่อคืนที่ผ่านมาบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนแจ้งว่าเนื่องจากสนามบินกรุงกาดมานดุปิดชั่วคราวจากเหตุการณ์ประท้วงลุกลามไปสู่ความรุนแรงอย่างรวดเร็วและเกิดการสูญเสียชีวิตบริษัทจึงแจ้งยกเลิกเที่ยวบินระหว่างกรุงเทพมหานครถึงกาดมานดุเมื่อคืนที่ผ่านมาเที่ยวบิน TG 309เส้นทางกรุงเทพมหานครถึงกาดมานดุเวลาออก 20:20 นาทีเวลาถึง 22:30 นาทีตามเวลาท้องถิ่นและเที่ยวบิน TG 310เส้นทางกาดมานดุถึงกรุงเทพมหานครเวลาออก 23:30 นาทีตามเวลาท้องถิ่นเวลาถึง 4:15 นาทีวันนี้ทั้งนี้บริษัทกำลังติดตามและประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดสำหรับผู้โดยสารที่มีตารางบินในเส้นทางดังกล่าวระหว่างวันนี้ถึงวันที่15กันยายนสามารถติดตามข่าวสารและข้อมูลเที่ยวบินเพิ่มเติมได้ที่ไทยคอนแทคเซ็นเตอร์โทร023561111ตลอด24ชั่วโมงวันนี้มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจะออกให้บริการประชาชนในพื้นที่จังหวัดชุมพรที่หมู่7มัสยิดนูรุนเอียซานบ้านทรัพย์สมบูรณ์ตำบลซุมโคอำเภอปะทิวจังหวัดปัตตานีที่อบต.บานาตำบลบานาอำเภอเมืองจึงขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวไปรับบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ100 ปีพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมารามาธิบดินทร์รัฐบาลโดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับวัดสุทัศน์เทพวรารามจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรและพิธีวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะในวันเสาร์ที่20กันยายนนี้ณวัดสุทัศน์เทพวรารามพร้อมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่20ถึง27กันยายนเพื่อร่วมเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณการกลับมาของการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจากวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาภาลีวานอนผู้กล้าหาญจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาสู่การแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่โดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพวันที่6พฤศจิกายนถึง8ธันวาคม2568ณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเปิดให้จองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ขณะนี้เวลา 7:15 นาทีต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศครับ
กองทัพอิสราเอลและสำนักงานความมั่นคงแห่งอิสราเอลหรือชินเบตออกแถลงการที่ยืนยันว่ากองทัพอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในกรุงโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์เมื่อช่วงเย็นของวันอังคารที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นโดยมุ่งเป้าโจมตีอาคารที่พักของเจ้าหน้าที่ระดับสูงและทีมเจรจาของกลุ่มติดอาวุธฮามาสเพื่อลอบสังหารผู้นำกลุ่มฮามาสโดยปฏิบัติการโจมตีครั้งนี้มีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์และข้อมูลข่าวกรองที่มีความแม่นยำสูงเพื่อจำกัดอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับพลเรือนขณะที่กระทรวงการต่างประเทศกาตาร์ออกแถลงการประณามอย่างรุนแรงต่อปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลในครั้งนี้ซึ่งเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อความปลอดภัยของประชาชนชาวกาตาร์และถือเป็นการละเมิดอธิปไตยของกาตาร์เช่นเดียวกับบรรดาชาติอาหรับและองค์กรระหว่างประเทศอาทิซาอุดีอาระเบียอิหร่านจอร์แดนตุรกีสหประชาชาติและสันนิบาตอาหรับที่ออกมาประณามการโจมตีดังกล่าวของอิสราเอลซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและเป็นอันตรายร้ายแรงต่อความมั่นคงของภูมิภาคตะวันออกกลางสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านายกรัฐมนตรีเคพีชามาโอลีของเนปาลยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งต่อประธานาธิบดีรามจันทราโพเดลแล้วเมื่อวานนี้เพื่อเปิดทางให้มีการแก้ไขปัญหาตามรัฐธรรมนูญหลังเกิดเหตุการณ์ประท้วงครั้งใหญ่ในกรุงกาฐมานดุและอีกหลายเมืองทั่วเนปาลเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกมาตรการปิดกั้นการเข้าถึงแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียและปราบปรามการทุจริตเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย22รายและบาดเจ็บจำนวนมากอย่างไรก็ตามแม้รัฐบาลเนปาลจะยกเลิกการปิดกั้นสื่อสังคมออนไลน์และนายกรัฐมนตรีโอลีประกาศลาออกจากตำแหน่งแต่กลุ่มผู้ประท้วงบางส่วนกลับบุกรุกและวางเพลิงอาคารรัฐสภาพร้อมทั้งบ้านพักของเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายรายขณะเดียวกันท่าอากาศยานนานาชาติกาฐมานดุต้องประกาศปิดให้บริการเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนื่องจากพบกลุ่มควันจำนวนมากใกล้กับสนามบินซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของเครื่องบินนายอินดริกา รัตวัติผู้ประสานงานด้านมนุษยธรรมของสหประชาชาติประจำอัฟกานิสถานเปิดเผยว่าสหประชาชาติต้องการเงินทุนกว่า139 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อช่วยเหลือประชาชนราว 500,000 คนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอัฟกานิสถานเมื่อวันที่31 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 2,200 รายพร้อมเน้นย้ำว่าอุณหภูมิที่จะลดต่ำลงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจะทำให้ผู้รอดชีวิตในพื้นที่ห่างไกลแถบภูเขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายลงไปอีกซึ่งนี่เองจะเป็นช่วงเวลาที่ประชาคมระหว่างประเทศจะต้องร่วมมือกันและแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับประชาชนชาวอัฟกันที่ต้องทนทุกข์ทรมานมาอย่างยาวนานต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะการแข่งขันแบดมินตัน World Tour Super 500ฮ่องกงโอเพ่น 2025 ที่เกาลูนเขตบริหารพิเศษฮ่องกงในรอบคัดเลือกหญิงเดี่ยวพิชามนโอภาสนิพัฒน์มืออันดับ40ของโลกที่เพิ่งคว้าแชมป์ไชน่ามาสเตอร์มาหมาดๆตบเอาชนะตุงซิ่วถงมืออันดับ54ของโลกจากไต้หวัน2-0 เกมผ่านเข้ารอบเมนดราวไปพบกับรุ่นพี่อย่างพลอยปวีช่อชูวงมือวางอันดับ3ของรายการมืออันดับ6ของโลกด้านชายคู่รอบคัดเลือกพิรัชชัยสุขพันธ์กับภคพลเทระรัตน์สกุลคู่มืออันดับ42ของโลกเอาชนะชางโกฉีกับโปลี่เว่ยคู่มืออันดับ44ของโลกจากไต้หวัน2-0 เกมพิรัชชัยกับภคพลผ่านเข้ารอบเมนดราวไปพบกับเคนยะมิตซูฮาชิกับฮิโรกิโอกามูระคู่มืออันดับ34ของโลกจากญี่ปุ่นศึกกอล์ฟอุดมศึกษาปีที่6รายการช้างกอล์ฟยูแชมเปี้ยนคัพ2025ที่เลควิลรีสอร์ทแอนด์กอล์ฟคลับจังหวัดเพชรบุรีในรอบชิงชนะเลิศดิวิชั่น1ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมแชมป์เก่าเอาชนะทีมมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญโดยคู่โฟบอลชนินทองไพจิตกับปราณภูลเพิ่มของศรีปทุมเอาชนะสุภกฤษเชษฐนาถกับคมกฤษมิตรสมานของอัสสัมชัญ4-2ส่วนคู่โฟซัมปริญญาพรรุ่งระวีกับกฤษดาเล็กเรืองศิลป์ของศรีปทุมเสมอเกณิกาบุญประเสริฐกับราชศักดิ์สุรสัจจะของอัสสัมชัญทำให้ทีมนักกอล์ฟศรีปทุมคว้าแชมป์ได้เป็นสมัยที่6ติดต่อกันส่วนทีมอัสสัมชัญได้อันดับ2และอันดับ3เป็นของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์การแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติทัวร์ออฟซารารา2025ระหว่างวันที่ 7-10 กันยายนที่ประเทศโอมานมีการเก็บคะแนนสะสมอันดับโลกเพื่อคัดเลือกไปโอลิมปิกเกม 2028 ที่นครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาสำหรับการแข่งขันสเตจที่3ระยะทาง154 กิโลเมตร
ผลปรากฏว่ารัชชานนท์เยาวรัตน์นักปั่นทีมชาติไทยชุดซีเกมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมปั่นเข้าเส้นชัยได้อันดับ3ด้วยเวลา3ชั่วโมง 40.56 นาทีส่วนแชมป์ตกเป็นของเจอโรนไมเยอร์นักปั่นชาวเนเธอร์แลนด์จากทีมวิกตอเรียนสปอร์ตโปรไซคลิงเวลา3ชั่วโมง 40.35 นาทีโดยจากการที่รัชชานนท์ได้อันดับ3ทำให้เวลารวมของทีมชาติไทยแซงทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ขึ้นมาอยู่อันดับ3ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานในงานแถลงข่าว9เดือน9นับถอยหลัง90วันรวมใจคนไทยเชียร์ให้สุดใจคว้าชัยซีเกมและอาเซียนพาราเกมที่ลานบีคอนเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวันที่9กันยายนสำหรับภายในงานมีการเปิดตัวเพลงประจำการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่33ในเพลงที่ชื่อว่า 1% รวมถึงยังมีการจัดกิจกรรมสร้างกระแสการรับรู้การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่33และกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่13ของประเทศไทยพิจิตร กาญจนกุลรายงานต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรและพิษณุโลกภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายและบึงกาฬภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและพัทลุงลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 7:51 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 54 เซนติเมตรและเวลา 20:40 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 81 เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 3:09 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง56 เซนติเมตรและเวลา 15:05 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง60 เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:30 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:23 นาที1 นาทีกับกปท
อุบัติเหตุที่มักเกิดขึ้นจากการขับรถขณะฝนตกหรือพื้นถนนเปียกลื่นนั้นส่วนใหญ่เกิดจากการขับรถชนท้ายเพราะสายฝนที่กระทบกระจกสองข้างและบานกระจกหลังที่มีน้ำเกาะทำให้มองเห็นรถคันที่อยู่ด้านหลังได้ไม่ชัดเจนทั้งนี้ปัญหาน้ำเกาะกระจกแม้จะแก้ไขได้ยากแต่มีวิธีการขับขี่ที่เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นอย่างเช่นเพิ่มช่วงระยะห่างจากรถคันหน้าขณะขับขี่และหันมองกระจกหลังบ่อยๆเพื่อจะได้มองเห็นรถคันหลังที่กำลังขับแซงมาก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยลดอุบัติเหตุจากการชนท้ายได้สิ่งสำคัญผู้ขับขี่ไม่ควรเปลี่ยนช่องทางในระยะกระชั้นชิดเพราะว่าการขับปาดไปในช่องทางผู้อื่นเท่ากับเป็นการลดระยะห่างของรถคันหลังที่ขับตามมาทำให้พื้นที่เบรกสั้นลงก่อนเปลี่ยนช่องทางทุกครั้งต้องแน่ใจว่ามีระยะห่างเพียงพอทั้งกับรถคันที่อยู่ด้านหน้าและรถคันหลังที่ขับตามมาเพื่อไม่ให้เกิดปัญหารถชนท้ายค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าขิมตอนที่2บนพื้นของตัวขิมมีหย่อง2 อันทำด้วยไม้รูปแบนยาวกรุเป็นลวดลายสวยงามส่วนบนทำเป็นสันแข็งวางห่างกันประมาณ20 เซนติเมตรรองหนุนสายขิมทุกแถวไว้โดยวางหนุนเป็นแนวตั้งฉากกับแนวของสายขิมทำหน้าที่ถ่ายทอดแรงสะเทือนจากสายขิมลงไปสู่ตัวขิมถัดจากแนวของหมุดขิมทั้ง2 ด้านเข้ามาเล็กน้อยมีแนวสันไม้เตี้ยๆเรียกว่าสะพานที่รองรับสายขิมไว้อีกชั้นหนึ่งโดยวางแนวสอบเข้าหากันเหมือนรูปพีระมิดสะพานนี้ทำหน้าที่จัดระดับความตึงของสายขิมเพื่อให้เสียงมีความสูงต่ำต่างกันไม้พื้นของตัวขิมทำด้วยไม้เนื้อโปร่งเพื่อให้เสียงก้องกังวานผิวหน้ากรุเป็นช่องรูปวงกลมไว้เพื่อให้เสียงออกดีขึ้นผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทยวันนี้เสนอตอนซากหอยนางรมยักษ์วัดเจดีหอยจังหวัดปทุมธานีตอนที่1วัดเจดีหอยตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วอยู่ห่างจากตัวจังหวัดปทุมธานีไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ22 กิโลเมตรพบเปลือกหอยทะเลหลายชนิดสะสมตัวปนกับซากไม้ผุในตะกอนดินเหนียวทะเลที่มีลักษณะอ่อนนุ่มมีสีเทาถึงเทาปนเขียวซากหอยที่พบมีหลายชนิดเช่นหอยแครงหอยกาบหอยสังและหอยลายซากหอยที่พบมากที่สุดเป็นหอยนางรมยักษ์เมื่อนำซากหอยนี้ไปหาอายุด้วยวิธีกัมมันตภาพรังสีคาร์บอน14พบว่ามีอายุประมาณ 5,500 ปีติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook, YouTube, Line และ Instagram @ สารานุกรมไทยและ www.saranukromthai.or.th สำหรับช่วงที่2ติดตามรับฟังการสัมภาษณ์นายพจน์อารามวัฒนาดลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับเสียงสะท้อนจากภาคเอกชนถึงรัฐบาลชุดใหม่ในการรับมือภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวค่ะถ้าเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุดเท่าที่แต่ละคนจะสามารถจะกระทำได้แล้วก็จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆและดำเนินชีวิตได้
อยอ่างขางเขื่อนน้ำแม่นางเยี่ยมชาวบ้านยางป่าคาดอยลางกลางถ้ำผาพึ่งพนาป่าสวยน้ำใสน้ำใจสะอาดเมืองฟ้าธรรมชาติเสกสรรปั้นมาหลากพื้นเผ่าพันธุ์ร่วมกันพร้อมหน้าเสน่ห์นำพายมาเมืองฟ้าดอยดงหน้าแดนแห่งนี้มีชื่อเมืองปางท่ามกลางลมหนาวทุ่งท้องท้องกวาวชวนให้ลุ่มลงหากแม้นใครยืนสักครั้งก็คงยากแท้ลืมลงเมืองฝางฝังใจสวยน้ำใสน้ำใจสะอาดเมืองฟ้าธรรมชาติเสกสรรปั้นมาหลากพื้นเผ่าพันธุ์ร่วมกันพร้อมหน้าเสน่ห์นำพายมาเมืองฟ้าดอยดงแห่งนี้มีชื่อเมืองปางท่ามกลางลมหนาวทุ่งท้องท้องกวาวชวนให้ลุ่มลงหากแม้นใครยืนสักครั้งก็คงยากแท้ลืมลงเมืองฝางฝังใจเจริญสุขศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการธรรมประทีปส่องต่างก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมแห่งครั้งหนึ่งวันนี้จะเอาเรื่องของกิเลสมาอู้จาให้ศรัทธาญาติโยมได้ยินได้ฟังว่ากิเลสเนี่ยมันเป็นอย่างไรพ่องมละคือมลทิน9อย่างมลทิน9อย่างนี่เป็นเครื่องเศร้าหมองมลทินเป็นเครื่องเศร้าหมองทำให้บ่ปลอดโปร่งบ่เจริญก้าวหน้าพึงกำจัดมลทินดังนี้นะมลทินเครื่องเศร้าหมองเนี่ยญาติโยมก็มานึ่งนึกตึกตรองอยู่ในตนในตัวจิตใจเฮามีมลทินอะไรอย่างพ่อง1โกรธนะความขี้โกรธขี้เกียจนี่มีกันทุกผู้ทุกคนบอกว่าคนนั้นจะเป็นคนใหญ่คนโตบอกว่าจะเป็นตู้เจ้าประสงค์พราบใดเมื่อใดเฮายังมีกิเลสมีความรักความชังความโกรธก็ย่อมมีทีนี้การแก้ไขความโกรธเนี่ยญาติโยมโกรธคือโง่โมโหคือบ้าถ้าเฮาโกรธเนี่ยเป็นคนโง่
เฮาโมโหก็คือคนบ้านี่อาจารย์ประยอมท่านเทศไว้โกรธคือกำจัดโดยเมตตากรุณาญาติโยมนะเฮาโกรธเฮาเกลียดเฮาจังไผเนี่ยคือภาวนาไว้ในใจเมตตาเมตตาเมตตากรุณาต่อคนที่ได้พบได้เห็นเฮาไปเกลียดไปกังไปเกลียดไปจังไปดังเกียดเดียดจะคนอื่นมันเป็นมละมนทินเครื่องเศร้าหมองอยู่ในชีวิตในใจเอาญาติโยมสังเกตสังกาคนขี้โกรธขี้เกลียดขี้โมโหโทโสเนี่ยมันแก่เว้ยญาติโยมมันแก่เยอะเว้ยอายุ40-50เนี่ยปาเข้าไป70-80ละหน้าลกโกโวนะปลายบ่ปอกฟันในปากในฟันก็เลาะลุนเลาะลุดไปนี่เนี่ยยังก็ว่าอุทะดังใจเพราะอย่างเพราะความโกรธมันฝังอยู่ในจิตในใจนี่ฆ่าความโกรธเสียด้วยเมตตากรุณานี่เป็นมนทินข้อหนึ่งโกรธมนทินข้อที่สองคือลบหลู่บุญคุณท่านลบหลู่บุญคุณท่านเนี่ยกำจัดเสียด้วยกตัญญูกตเวทิตากตัญญูกตเวทีนะลบหลู่เนี่ยกำจัดการลบหลู่บุญคุณท่านนี่เปิ้นว่าบดีโบราณเปิ้นสอนว่าไปอยู่ใต้ร่มไม้ต้นใดอย่าไปหักกิ่งก้านสาขาคือเฮอร่มเฮอเงาเฮาเฮอกึดญาติโยมเฮอกึดว่าเฮาไปเปิ้นปะอาศัยเปิ้นจะไปหักกิ่งไม้เฮามีครูบาอาจารย์เป็นผู้มีอุปการะคุณมีพ่อมีแม่เป็นผู้กำเนิดเกิดเฮามาถ้าไปลบหลู่บุญคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือคนที่มีอุปการะคุณเนี่ยเพราะว่าเป็นมลทินเป็นเครื่องเศร้าหมองกำจัดเสียด้วยนะกตัญญูกตเวทีกตัญญูรู้คุณกตเวทีตอบแทนคุณนะญาติโยมจำไว้เนอะบทกลอนบทหนึ่งท่านว่าแม้นว่าใครเอื้อเฟื้อเกื้อหนุนจงแทนคุณจนกว่าจะอาสันแม้ไม่มีสิ่งไรจะให้ปันก็มันสรรเสริญเจริญพรญาติโยมนะเอาว่ามีอย่างที่จะไปตอบแทนเพิ่นก็เอาคุณงามความดีเล็กๆน้อยๆมาสรรเสริญเจริญพรจะไปลบล้างจะไปเอาอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่บดีบังงามมาลบหลู่บุญคุณท่านนี่เป็นข้อที่สองเนอะมนทินเครื่องเศร้าหมองมนทินเครื่องเศร้าหมองตัวที่สามคือริษยานี่ก็คือขวายนะญาติโยมขวายเปิ้นอิจฉาเปิ้นริษยาเปิ้นหันเปิ้นดีอดรนทนจูบ่ได้หันเปิ้นขี้ร้ายก็ไปดูแคลนแหมมันตึงใจบ่ได้ญาติโยมนะริษยาเนี่ยริษยาเป็นมรมนทินกำจัดเสียโดยมุทิตาจิตนี่เปิ้นมีมุทิตาจิตคอยเอื้อเฟื้อยกย่องเทิดทูนยินดีสีไข่กับคนที่เปิ้นได้ดิบได้ดีเปิ้นสำเร็จผลในความตั้งใจทำงานของเปิ้นยกตัวอย่างง่ายๆเปิ้นถูกหวยรวยเบอร์มีบุญมาวาสนาส่งเปิ้นร่ำเปิ้นรวยอย่าไปริษยาบางคนบอกคิดหน้าคิดหลังจะไปว่าเปิ้นเหมือนชิบหายละวะพวกก็ไปเกี่ยวกันอย่างอโมทนากะเด้อว่าอโมทนาโอ้เปิ้นมีบุญเก่ามีบุญกุศลเนี่ยคือเมื่อริษยาและแสดงตนเป็นผลที่มุทิตาจิตพลอยยินดีกับคนที่ได้ดิบได้ดีนี่เป็นมนทินตัวที่สามริษยามนทินตัวที่สี่ก็คือตระนีก็คือขี้เหนียวนั่นญาติโยมขี้เหนียวขี้ตังนี้ ขี้เหนียวขี้ตังนี้จะกินก็กลัวผานจะตานก็กลัวซึ่งบะจกบะจายบะกินบะตาน
คนโบราณว่าคนไหนครอบครัวใดบ่กินมาตาลเปิ้นว่ากินข้าวไหตันวะนะกินข้าวไหตันจะเจริญบ้างมีนี่ยากเพราะฉะนั้นเมื่อเฮาตะนีนี่ก็เป็นมรมนทินเครื่องเศร้าหมองกำจัดเสียโดยจาคะแปลว่าแบ่งปันสละสิ่งของตนคือเป็นประโยชน์กับของคนอื่นประโยชน์คนอื่นนี่ข้อที่สี่นะตรีเนอเป็นมนทินเครื่องเศร้าหมองข้อที่ห้ามายานี่เป็นความเจ้าเล่ห์ญาติโยมนะเจ้าเล่ห์มารยาสาไถเป็นเจ้าเล่ห์ถ้าอู้กระเปิ้นตาล็อกแลกแล้วก็ไหว้สานี่บ่ใช่เอามือไปไหว้นะไหว้เพราะความจำเป็นบ่เอาใจไปไหว้หวัดดีเจ้าหวัดดีข้าหวัดดีครับนี่แต่จิตใจนี่ซ่อนดาบไว้ตั้งหลังด้วยว่ามายาที่เป็นบนทินตัวหนึ่งกำจัดเสียด้วยความจริงญาติโยมความจริงนี่มาแก้ไขมายาคนเฮาต้องจริงจากใจแล้วก็จริงจากทางวาจาตัวใจคิดอย่างใดวาจาก็ว่าไปตามอันกายก็ทำไปตามวาจานี่คือความจริงใจเนี่ยมายาสาไถเป็นมายาเป็นเครื่องเศร้าหมองตัวหนึ่งเครื่องเศร้าหมองตัวที่6คือมักอวดมักโชมักอวดมักโชเรียกว่าโชอัพโชอัพเพื่อแก่บุคคลอื่นทั้งที่ตัวยังบ่งูตัวยังบ่เก่งตัวยังมีความสามารถก็มักอวดมักโชเป็นกิเลสตัวหนึ่งในมรมนทินความมักอวดเนี่ยกำจัดเสียโดยอัตตัญญุตาความเป็นผู้รู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการดำเนินชีวิตอย่าไปอวดเปิ้นอย่าไปโชว์เปิ้นมักอวดนี่เป็นมรมนทินเครื่องเศร้าหมองตัวที่6นะคือกำจัดด้วยอัตตัญญุตารู้จักประมาณตนมรมนทินตัวที่7พูดปดก็พูดที่บ่เป็นความจริงกำจัดเสียด้วยวจีสัตย์ก็คืออู้ด้วยเป็นความจริงความสัตย์ความซื่อต่อไปมรมนทินตัวที่8ปรารถนาลามกความปรารถนาลามกคิดนั่นคิดนี่คิดปรารถนาลามกคิดชอบคิดคนนั้นคนนี้คิดหยอกคิดเย้าคนอื่นความปรารถนาลามกนี่นะหยอกเย้าคนอื่นทั่วไปเบิ่นแต่งตัวมาวันนี้งามอิลิเลอเนี่ยวันนี้รอเป็นพิเศษเนอเนี่ยความปรารถนาลามกเนี่ยเปิ้นคือกำจัดเสียโดยสันโดษสันโดษคือวางตัวให้เหมาะสมจะไปว่าสูงจะไปว่าต่ำญาติโยมสุดท้ายมรมนทินตัวสุดท้ายเครื่องเศร้าหมองคือเห็นผิดนะก็คือเห็นบดีญาติโยมเห็นผิดทำดีบ่ได้ดีทำชั่วได้ดีเนี่ยคือคนเห็นผิดดังนั้นเหตุผิดกรรมจัดเสียโดยสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบญาติโยมความเห็นชอบเพราะนั้นสรุปว่าเครื่องเศร้าหมองกิเลสที่มีอยู่ในตนตัวเฮาเนี่ยมรมนทินเครื่องเศร้าหมองมี9อย่าง1โกรธ2ลบหลู่บุญคุณท่าน3ริษยา4ตนี5มายา6มักอวด7พูดปด8ปรารถนารามก9เห็นผิดนี่เฮาก็มานั่งนึกตึกตองดูอันใดมีในตัวเฮากี่ข้อเฮาก็พยายามแกะออกบางทีเฮาก็ยอมทุกสิ่งทุกอย่างนี่อย่าไปโอดอย่าไปอู้ปดมดเทะยอมแพ้ยอมการแพ้เป็นพระชนะเป็นมารก้มหน้าหลับตาสร้างสมแต่คุณงามความดีไปเกิดมาทั้งทีทำดีให้ได้จะตายทั้งทีให้ได้ฝากเดียวไว้ทำดีไว้ให้ลูกทำถูกไว้ให้หลานทำความชื่นบานไว้กับประเทศชาติบ้านเมืองของเรา
วันนี้ขอความผาสุกความเจริญความมีธรรมจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่านรายการธรรมะประทีปส่องต่างต้องขอลาก่อนคือท่านทั้งหลายได้ประสบสุขโชคดีประกอบไปด้วยอายุวันนะสุขภระเหมือนกันทุกรูปทุกท่านทุกคนด้วยเถิดเวียงฟ้างเมืองบุญอุ่นไอถึงชัยประการน้ำกกแม่อายไหลผ่านสองฝั่งสายทานอุดมสมบูรณ์เมืองไม้งามอารามเอื้องหลวงดอกคูณชูช่อรอแสงอรุณเหมือนบุญหนุนนำให้มาแม่อายยามนี้ไม่มีเสียงใครสะอื้นสวยสดผู้สาวงามชื่นยามยิ้มละรื่นชื่นในอุราช่างงามพร้อมผุดผ่องผิวพรรณจัญญาช้างเผือกในพุ่มพันนาเพียงพบศพตาพาใจอาวรณ์พระเจ้าพรหมสร้างสมเวียงชัยประการสืบลูกสืบหลานเป็นตำนานเหมือนดังละครเหนื่อยยากเพียงใดทรงใส่ใจข้าราษฎรเชียงแสนแม่อายท่าตอนทรงขวาตอนร่วมเป็นธานีควรจงภูมิใจเทิดไว้เหนือกล้าวเกศาพระคุณมากล้นพันละนาสร้างเมืองมานับกว่าพันปีกอบกู้เวียงร้างสร้างวัดวิหารเจดีย์เรามีสุขทุกวันนี้เพราะพระบารมีของพระเจ้าพรหมพระเจ้าพรหมสร้างสมเวียงชัยประการสืบลูกสืบหลานเป็นตำนานเหมือนดังละครเหนื่อยยากเพียงใดทรงใส่ใจข้าราษฎรเชียงแสนแม่อายท่าตอนทรงขวาตอนร่วมเป็นธานีควรจงภูมิใจเทิดไว้เหนือกล้าวเกศาพระคุณมากล้นพันละนาสร้างเมืองมานับกว่าพันปีกอบกู้เวียงร้างสร้างวัดวิหารเจดีย์เรามีสุขทุกวันนี้เพราะพระบารมีของพระเจ้าพรหม พ
ธรรมและปรารถนาพุทธภูมิมาขออหิงสาเป็นหลักธรรมน้อมนำมาปฏิบัติมักน้อยสันโดษเด่นชัดไม่เกลียดไม่โกรธและไม่โมโหเจริญรอยตามทางเดินหลักของพุทโธนะโมพุทธายะสิ้นชีพสรีรัมผู้คนกราบไหว้องค์บุญผู้เฟื่องแห่งเมืองล้านนายึดใจเรื่อยมาองค์ครูบาศรีวิชัยผู้คนทั่วทิศทั่วแคว้นในดินแดนไทยขอพรกราบไหว้พึ่งใจพึ่งบารมีอนุสาวรีย์แห่งนี้ครูบาสูงใหญ่ให้คนบูชาน้อมไหว้สำนักวิปัสสนานะโมสวาแห่งนี้วัดพระบาทอุดมให้ท่านชื่นชมพึ่งบารมีเชิญชวนญาติโยมน้องพี่ไหว้บารมีขององค์ครูบาองค์บุญผู้เฟื่องแห่งเมืองล้านนายึดใจเรื่อยมาองค์ครูบาศรีวิชัยผู้คนทั่วทิศทั่วแคว้นในดินแดนไทยขอพรกราบไหว้พึ่งใจพึ่งบารมีอนุสาวรีย์แห่งนี้ครูบาสูงใหญ่ให้คนบูชาน้อมไหว้สำนักวิปัสสนานะโมสวาแห่งนี้วัดพระบาทอุดมให้ท่านชื่นชมพึ่งบารมีเชิญชวนญาติโยมน้องพี่ไหว้บารมีขององค์ครูบาวัดวาอารามเป็นแหล่งธรรมะเขตขามล้อมจิตใจงดงามให้ผู้คนในสยามอารามบุญนุนอุ่นไอวัดเป็นที่พึ่งทางใจผู้คนเลื่อมใสใบบุญเกื้อหนุนคำจุนศรัทธาพระธรรมนั้นเป็นคำสอนศาสดาชี้แนะบุญกรรมนำพาให้เดินหน้าถูกทางพระเป็นองค์บุญคอยชี้ทางเพิ่มพูนให้เกิดคุณทางใจเป็นร่มโพร่มใสแผ่ไปทั่วสารพานวัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจให้คนใฝ่สานความดีชี้แนะพระธรรมสองทางสังคมไม่มีแตกร้าวอับปางมีรักผูกพันสรรสร้างไม่อ้างว้างเดียวดายไปวัดทำบุญสุนท
านสดใสชื่นบานร่มเย็นร่มใจให้เราผ่อนคลายมีคุณธรรมน้อมนำจิตคนมากมายสังคมสดใสเลี้ยวไปแห่งใดรอยยิ้มมากมีในสังคมไทยมีพระนำใจมีมิตรไมตรีมีธรรมะช่วยนำชี้ทำดีแล้วมีคุณค่าคนไทยไร้ทุกข์สุขใจจริงนะมีน้ำใจดีทั่วลาใต้แผ่นฟ้าเมืองไทยวัดทำบุญสุนทานสดใสชื่นบานร่มเย็นร่มใจให้เราผ่อนคลายมีคุณธรรมน้อมนำจิตคนมากมายสังคมสดใสเลี้ยวไปแห่งใดรอยยิ้มมากมีในสังคมไทยมีพระนำใจมีมิตรไมตรีมีธรรมะช่วยนำชี้ทำดีแล้วมีคุณค่าคนไทยไร้ทุกข์สุขใจจริงนะมีน้ำใจดีทั่วลาใต้แผ่นฟ้าเมืองไทยธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักษาพันยินไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลถ้าดวงประเทศชาติไทยก็เวทีชัยชโยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญอยู่ในศีลผู้เจริญอยู่ในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้ง3พระกันคุณพ่อคุณแม่ผู้ให้กำเนิดคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้คุณดินคุณน้ำคุณลมคุณไฟคุณงามความดีที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้กระทำปั้มเป่งมาในอดีตและ
กำลังจะทำอยู่ในเวลานี้เสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองพระสยามเทวาธิราชเจ้าอันรักษาบ้านเฮาเมืองเฮาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระธาตุพระบาทพระพุทธไสยญาติพระนาคปกมีพระธาตุเจ้าดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่พระธาตุเจ้าหริพูนชัยจังหวัดลำพูนพระธาตุเจ้าลำปางหลวงจังหวัดลำปางพระธาตุเจ้าดอยกองมูจังหวัดแม่ฮ่องสอนครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้นขอยกมือ10 นิ้วกราบรัตนาและเชิญชวนมาปกปักรักษาท่านผู้ฟังทุกท่านให้มีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกคนทุกท่านกู้วันกู้เวลานานแสนนานแดดเตอก่อนที่จักได้ดำเนินรายการต่อไปนี้ขอเชิญชวนมวลท่านผู้ใจบุญทั้งหลายได้ไหว้พระเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวกับครอบครัวกับการกับงานเดินเดินทางขับรถขับลาการค้าการขายการประกอบธุรกิจหน้าที่ทหารตำรวจอันรักษาปกปักประเทศชาติบ้านเมืองพร้อมใจกันปนมมือขึ้นอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันทัพมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะภาคณะมะกลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสะธัมมสารถีสัทธาเตวะมนุษสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญะติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสติลาบหนึ่งลาบสองลาบสามกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตะมังมาแถมแล้วนึพ่อนานพ่อน้อยพ่ออุ้ยแม่อุ้ยปีป้านาอาลูกหลานเหลนวงศาคณาญาติทางญาติสายโลหิตและญาติธรรมทั้งหลายข้าราชการทหารตำรวจครูบาอาจารย์พ่อกาพาณิชย์คนเนี่ยให้เนี่ยสวนทำงานรับจ้างทุกองค์กรทุกองค์การอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านมาแล้วเสียงก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงเฮือนมาถึงในเฮือนมาถึงในสุดมาถึงกาไฟมาถึงห้องน้ำมาถึงในรถมาถึงกุฏิกุฏางถึงกาดถึงลีปุ่นมาเพื่อให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รับฟังธรรมะคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาที่มีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปบ่เคยได้ฟังก็จะได้ฟังเพราะว่าการฟังนี้มีประโยชน์มากโดยเฉพาะคือการฟังศีลฟังธรรมฟังเปิ้นเล่าหน้าจากขวัญกันฟังเปิ้นอ่านข้อความต่างๆค่าฟันบั่นแต่งกันในวิทยุอันนั้นเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ฟังแล้วบ่เกิดความอภิรมย์จมชื่นยินดีหยังฟังแล้วมีแต่จะโศกจะเศร้าบ่ม่วนอกบ่ม่วนใจแต่การฟังธรรมะนี้แล่งฟังแล่งมีความสุขแล่งมีความรู้เพราะอานิสงส์แห่งการฟังธรรมมีอยู่5อย่าง1คนฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่บ่เคยฟังดีๆนะผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังบ่เคยฟังเมื่อเราบ่เคยได้ยินกำเตื้องแล้วมาได้ยินเราจะรู้ว่าอันนี้เป็นอย่างนี้อันนั้นเป็นอย่างนั้นแต่ก่อนเราบ่รู้บัดเดี๋ยวนี้เกิดความรู้ขึ้นมามีความแน่ชัดว่าพระธรรมคำสอนเจ้าอีโดยมีตุเจ้าพระส
สงฆ์พระมหาพระด็อกเตอร์เจ้าคุณพระครูเปิ้นนำมาเสนออันนี้เรียกว่าผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังบ่เคยฟังสองสิ่งใดเคยฟังแล้วยังไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัดยิ่งขึ้นเพราะภาษาไทยนี้ผิดไปน้อยมันก็ปาฮื้อผิดไปแต่ถ้าเรามาฟังชัดๆแล้วเราจะรู้ว่าที่เราบ่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัดขึ้นถูกต้องขึ้นบางเตื้อคนเฮาเสียงออกตังปากก็มีเสียงออกตังนาสิกคือหูดังก็มีอย่างสัมมาสัมพุทโธบางคนเพิ่นเอาออกหูดังอะระหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ยภควาสัมมาสัมพุทโธเป็นสัมพุทโธไปแห่อย่างโฆษกสถานีวิทย์ได้โทรทัศน์ฟังฟังทีเตอะมันเลข8นี่มันเป็นเลข8เลข8เป็นเลข8 2,548เนี่ยมันออกหูดังบุก็มีบางบ้านเลข5ก็เป็นเลขแห่ไปเหียเปิ้นว่าหาว่านะบางบ้านก็ออกเป็นแห่แว่นะเนี่ยแห่แว่หมู่นี้เป็นต้นเฮาบ่เข้าใจชัดอันยังเป็นแห่แว่ฟังแล้วเป็นว่าหาว่าหมู่นี้เป็นต้นผู้ฟังที่ยังไม่เคยฟังไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัดข้อที่3บรรเทาความสงสัยที่เอาสงสัยมาก่อนว่าอันนั้นเป็นจะได้หาปิกมาถามแถมได้ยินเปิ้นเต้แถมเข้าใจแล้วบรรเทาความสงสัยแต่ก่อนเฮาได้ยินไปแถมยังบัดเดี๋ยวนี้ความจริงมันเป็นไปแถมยังความแท้มันเป็นไปแถมยังแล้วก็ทำความหันให้ถูกแต่ก่อนเฮาเข้าใจผิดที่เปิ้นว่าฟังกรรมทำกินพริกดำกับข้าวฟังกรรมขี้เหล้ากินจีนลาบ1 วันแต่มาฟังตู้เจ้าเปิ้นเทศนี่บ่ใจบ่ได้สอนให้กินพริกดำอยากกินหยังก็กินได้บ่ใจอย่างกรรมเขาว่าอันนี้เรียกว่ากระตุ้นบรรเทาความสงสัยให้หายสงสัยข้อสุดท้ายเรียกว่าทำความหันให้ถูกให้แม่นให้ถูกต้องดังทำมหาวิบากทำอะไรโพดอย่างนู้นเนี่ยคนบ่เข้าใจก็คิดไปทำยังมีตะกอนมีคนอยู่ต่ำในเวียงเนี่ยบัดเดี๋ยวนี้ถ้าจะตายละเขียนหนังสือไว้เมินว่าทำมูลนิพพานเนี่ยสอนคนให้ผิดเพียงแต่เอาทำไปตาลเนี่ยฮือป่อฮือแม่ของนางอ้ยกับนางอีขึ้นสวรรค์ได้อันนี้คือเข้าใจผิดจิตบ่ผ่องใสความจริงเปิ้นว่า2ผัวเมียป่อแม่แห่งเจ้านะบ่รักษาศีลผัวผิดศีลบ่ปฏิบัติธรรมผัวผิดธรรมสร้างแต่บาปแต่กรรมมีเข้าของเงินคำนักหนาป้านบ่สามารถฮื้อตัวขึ้นสวรรค์ได้ตายแล้วไปเป็นผีดิบอยู่ในประจา
บ่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ปกตัวเพราะว่าสองเขือนั้นเคยทำบาปทำกรรมเปิ้นสอนจะอี้ก่อนแล้วคนที่เขียนหนังสือวิจารณ์ทำมหามุลนิพพานก็เลยขุ่นมัวว่าเป็นทำโกหกแต่งเอามาเพื่อจะเตะเอาสตางค์เข้าใส่กระเป๋าหมูเนี้ยคือความหันบ่ถูกต้องเวลานี้พอเข้าใจขึ้นมาแล้วเป็นกุศโลบายของคนที่บ่กินบ่ตานพ่อแม่ตายไปแล้วกลัวตกได้ยากหัดลูกสาวทำบุญทำทานแล้วเพศอันเป็นพ่อเป็นแม่กองยังบ่ได้ตานเตื้อโดยอานิสงส์ธรรมมูลนิพพานนั้นปางเศรษฐีเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผีดิบอยู่ในปัจจาขึ้นสวรรค์ทันทีเพราะอานิสงส์แห่งธรรมมันเป็นในเนี่ยเบื้องต้นเมื่อหัวทีบัดใจว่าเฮาเฮียนเหมือนเฮาเฮียนหนังสือกอไก่ขอไข่แล้วเฮียนวิทยาศาสตร์เฮียนคณิตศาสตร์เฮียนสรีระศาสตร์มันใจหูกำเดียวสอนตั้งแต่ต้นมาคนหูไปฟังธรรมก็เลยเขียนธรรมวิจารณ์กันมันเนี่ยบ่ถูกธรรมบ่ถูกเมื่อเฮาได้ฟังธรรมแล้วเฮาจะได้เบิกบานแช่มชื่นจิตของผู้ฟังย่อมผ่องใสอันนี้สำหรับคนที่ต้องการพ้นจากทุกข์ให้มีความสุขเลื่อมใสในธรรมได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายฟังกูเจ้าภัยยังบัดจำเตื้อก็ฮื้อจำเหีย1ผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่บ่เคยฟัง2สิ่งใดได้เคยฟังแล้วบ่เข้าใจย่อมเข้าใจในสิ่งนั้นทับนั้นบรรเทาความสงสัยเสียได้ทำความเห็นทำความหันให้ถูกต้องและจิตใจของผู้ฟังย่อมผ่องใสอันนี้สงส์ของการฟังธรรมได้นำเอาเรื่องราวต่างๆมาเสนอท่านผู้ฟังทั้งหลายแล้ววันนี้จะเอาเรื่องตุก10ประการมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายว่าคนเฮาเนี่ยบัดท่าอดโอยบัดท่าคางบัดท่าเดือดมันตึงบ่พ้นจากความทุกข์ไปได้เกิดมาออกต้องแม่มาก็ให้แล้วให้เพราะอะไรอย่างให้เพราะจะมีความทุกข์จะต้องประกอบด้วยความทุกข์มีอย่างพ้องมีอันอย่างพ้องตุลุงจะได้นำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟังแล้วเราจะได้ต้อนรับทุกข์เหล่านั้นมันจะเป็นเศรษฐีคนทุกข์คนยากเป็นหัวหน้าคนเป็นลูกน้องคนเป็นพ่อคนแม่คนเป็นลูกของคนเป็นครูบาอาจารย์ของคนเป็นนักศึกษาของคนมันตึงบ่พ้นจากความทุกข์นี้ไปได้เปิ้นได้แต่งไว้เขียนไว้ตุลุงจะนำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟังถ้าเฮาฟังแล้วมีความเข้าใจแล้วเฮาจะบ่บ่นเฮาจะบ่เดือดเพราะมันตึงบ่พ้นจากความทุกข์ไปได้ความทุกข์ของคนตึงวันนี้มีอยู่10ประการด้วยกันถ้าจดได้ก็จดเอาเหียถ้าจดบ่ได้ก็ฟังให้เกิดความรู้ก็ได้ฟังไปเถอะเป็นว่า1สภาวะทุกข์อันนี้คือทุกข์ประจำสังขารทุกข์เพราะเกิดทุกข์เพราะเฒ่าทุกข์เพราะตาย2
ปกินนกะทุกข์อันนี้ก็ทุกข์จรมาทุกข์เพราะความโศกเศร้าปริเทวะทุกขะความโทมนัสอุปยาสะทุกข์อันนี้เป็นทุกข์ที่จรมาคนเดียวมันความโศกความเศร้าความปริเวทนาหากันใครได้กันแล้วบ่ได้มาแล้วอยู่ด้วยกันบ่ม่วนอันนี้มันจรมาเมื่อรุนนิพัทธทุกข์อันนี้เป็นทุกข์ประจำทุกข์เนืองนิดประจำได้แก่หนาวก็เดือดก็ทุกข์ร้อนก็ทุกข์หิวก็ทุกข์กระหายก็ทุกข์ไข้ขี้ไข้เยี่ยวอันนี้ก็เป็นทุกข์ประจำตัวของคนเรียกว่าทุกข์เนืองนิดพยาธิทุกข์เพราะเวทนาต่างๆตามสมุฏฐานมีอวัยวะอันเป็นเจ้าการนำหน้าโดยปกติคือทุกข์เพราะเวทนาพยาธิมาเบียดเบียนมีเขี้ยวเจ็บเขี้ยวมีปากเจ็บปากมีหูดังเจ็บหูดังมีตาเจ็บตาแล้วก็ข้อที่5สันตาปทุกข์ทุกข์เพราะความร้อนรุ่มคือหรือทุกข์ร้อนได้แก่ความกระวนกระวายใจเพราะถูกกิเลสราคะโทสะโมหะมาเผาข้อที่6วิปากทุกข์ทุกข์เพราะผลแห่งกรรมได้แก่วิปฏิสารคือความเดือดร้อนการเสวยอารมณ์ถูกลงอาญาความฉิบหายซื้อหวยบ่ถูกความตกยากและตกอบายข้อที่7ว่าสหคตทุกข์ทุกข์ไปด้วยกันคือทุกข์กรรมกับกันได้แก่ทุกข์เนื่องมาจากวิบากผลที่ทำไว้ข้อที่8อาหาปริยะปริเยทิทุกข์ทุกข์ในการทำมาหากินได้แก่อาชีวทุกข์ทุกข์ในการหาเลี้ยงชีวิตข้อที่9วิวาทะมูลกทุกข์ทุกข์เพราะวิวาทเป็นมูลเหตุได้แก่ความบกพร่องใจความกลัวแพ้กลัวก้านหวั่นวิตกอันเนื่องมาจากทะเลาะกันก็ดีสู้คดีก็ดีรบกันก็ดีข้อที่10แปลว่าทุกขขันธ์ทุกรวมยอดหมายเอาสังขารที่รวมอยู่เป็นเบญจทิมาอันนี้เปิ้นฮ้องกันว่าทุกข์ของคนเฮานี่มันถึงบ่พ้นไปได้แล้วตุลุงจะขอเมตตาเวลากับตั้นผู้ฟังทั้งหลายอธิบายไปเป็นข้อมันตึงบ่พ้นสักคนดังที่ตุลุงนำมาเสนอกันนี่10ข้อจะได้อธิบายเป็นอย่างเมื่อเฮาโหเจออีแล้วเฮาบ่ต้องบ่นเฮาบ่ต้องเดือดมันเจือใดจะใดมันก็ตึงบ่พ้นไปได้ยอมมันเหียเมื่อเฮายอมมันเหียแล้วมันก็หมดทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่มีการรบราฆ่าฟันกันตึงวันนี้ที่มันเดือดร้อนก็เพราะว่าเฮาพบกับความทุกข์แล้วก็เดือดร้อนกันนั่นเองพี่น้องทั้งหลายจะหันว่าบ้านของเฮานั้นที่ปูแป้นน่ะปูกระดานน่ะที่มันบ่ใช่ไม้สักไม้อย่างอื่นไม้เหียงไม้ตึงนี่เด้อเอามาแป้งแป้นปูนะพอถึงยามหนาวยามร้อนมาฝนตกแป้นนั้นมันจะขยายออกมันจะย้ายออกใกล้ออกพอมันมาโจรกันแล้วมันจะโกคงยงแวะตัวเหนือก็ใกล้มาตัวใต้ก็ใกล้มามันจะโกคงยงแวะเอาผ้าเอาสาดเข้าปูมันก็ยังโกอยู่นั่งก็บ่ม่วนนอนก็บ่ม่วนพอหน้าแล้งมันแห้งไปมันก็ขยายมันก็ตึงบ่ป้นไปไหนมันเจือเอี้ยถ้าแป้นอันใดอันหนึ่งกระดานอันใดอันหนึ่งมันยอบเหรอมันก็โป้นกันไปอันนี้มันไม่ยอบกันต่างคนต่างใกล้ออกมามันก็ต่ำกันผัวกับเมียก็อย่างเดียวกัน
ผัวก็จะเอาชนะเมียก็จะเอาชนะคานกันอยู่หั่นแล้วบ่ฮู้จะย่างกันสักเตื้อเมื่ออันมันก็ตึงบ่พ้นจากความทุกข์ตุลุงจะได้อธิบายข้อหนึ่งเหียก่อนว่าทุกข์ประจำสังขารประจำตัวเฮานี่นะบ่มีไผพ้นไปได้สักคนทุกข์เพราะเกิดทุกข์เพราะแก่ทุกข์เพราะเป็นพยาธิทุกข์เพราะตายเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นทุกข์เหมือนกันกูคนยามเมื่อน้อยๆแดงแม่นมดแมงต่อมไตก็บ่จ้างไล่ขับหนีเป็นทุกข์ขีบ่จ้างปากเป็นทุกข์ยากบ่จ้างการเป็นทุกข์เนานานยามเมื่อเขาด่าและตีลาวีอยู่ใจเฮาน้อยอยู่เฮาบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้ราวหยังแล้วก็โดนบุบโดนตีโดนเคี่ยนอันเนี้ยเป็นทุกข์ประจำเลยลาบะลาปุ่นที่เปิ้นกินกับมากก็คดเอาใส่ปากเอามากินขอโทษเตอะอุจจาระตัวเก่านี่ก็เอามากินเพราะความบ่ฮู้อันนี้ทุกข์เพราะน้อยๆเหี่ยวใส่ผ้าขี้ใส่ผ้าคันตามเนื้อตามตัวยุงมาคบก็ตบบ่จ้างหินมาตอมก็ทำอันยังบ่จ้างสักอย่างเป็นทุกข์กระวนกระวายแต่ว่ามันบ่ฮู้สึกตัวความจริงนั้นเป็นทุกข์พ่อแม่เป็นคนฮู้ยิ่งแต่ก่อนมีเหือดตัวแถมเหือดนี่คนไทยว่าตัวเลือดมันกินกับเลือดบ้านเฮาว่าเหือดหัวน้อยเสาะหาหัวปอบ่หันเปิ้นว่าเข็มมันหัวเหือดหัวมันเสาะหาบ่ปะมันอยู่ตามแคบพัสลีดุกผ้าห่มดุกพัสลีอยู่ตามนะมันดูตามดืบนะการว่าเมื่อวันมันตะกอนในบ้านเฮามันปูฟากบ่ใจเทคอนกรีตเจอบ่เดียวมันอยู่ตามลืบฟากหั่นมันมาคบคนเมื่อคืนบ่ได้รับดีนอนดีเมื่อน้อยๆเหือดคบยุงคบก็บ่ฮู้ช่วยเหลือหยังบ่ได้สักอย่างช่วยเหลือตัวเก่ามีแต่พ่อแต่แม่จะช่วยเหลือก่อนพอใหญ่มาก็เป็นทุกข์ทำแล้วไปศึกษาเล่าเรียนไอ้หยังต่างๆขี้ค้านเป็นขี้ค้านบ่ไปก็บ่ได้บางคนก็บ่ไปแต่หนีไปหั่นไปนี่หนีไปเอี่ยวไปแหวงเหียอนาคตก็บ่สดใสแถมแล้วบ่เจริญทุกข์เพราะความเกิดแม่ก็ทุกข์โดยลูกก็ทุกข์โดยประจำเหมือนกันทุกคนบอกว่าคนนั้นจะเป็นลูกเจ้าลูกนายลูกอันหยังก็จ้างมันบ่ฮู้สึกตัวแต่ว่ามันเป็นทุกข์ให้ใครอยากกินหยังก็บ่ได้กินเพราะว่าไผบ่ฮู้กับตัวเองเมื่อยามน้อยมีแก่ให้อย่างเดียวก่อนให้แล้วก็แม่ก็ฮู้ละว่าลูกต้องการอะไรหยังกันเดียวแม่ก็เอานมยัดเข้าใส่ปากแล้วนี่เป็นทุกข์อย่างอีกกูคนเด้อพ่อออกแม่ออกบ่มีไผป้นทุกข์พอเกิดไปได้สักคนเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องยอมรับมันเนี่ยเลยว่าเกิดมาต้องเป็นอย่างอีกกูคนทุกข์เพราะเกิดพอใหญ่มาเท่ามาแก่มาก็เป็นทุกข์โอ้โหก็บ่ดีฟังไอ้หยังเตเปิ้นอู้ก้อยนะแล้วเปิ้นไข้หัวเฮาก็ไข้หัวด้วยเปิ้นไปนะอู้หยังบ่ฮู้หูมันบ่ดีหูมันบ่ค่อยได้ยินทีเปิ้นอู้แล้วเปิ้นไข้หัวด้วยเปิ้นเนี่ยมาแล้วไปหยา
ไปหาเปิ้นก็รำคาญตาก็อย่างเดียวกันมัวอุ้งจุงเตื้อว่าถามตัวลุงจำกว่านี่ไผโอ้จำกะหน้านี่จำนะแต่ชื่อนี่บ่ใครจำละอ้อนบัดเดียวมันบ่ใจเหมือนชื่อตะกอนแดะเนี่ยชื่อเป็นตะกอนนี่ชื่อดีชื่อมาชื่อแก้วชื่อควายชื่อหมูชื่อเปงชื่อโอดบัดเดียวนี่มันอย่างอ่านมันเปลี่ยนไปพัทลินกะวิทยาการชื่อหยังฮะมันตุกนะจัดตุกชลานี่นะเขี้ยวก็ไปตาก็ไปหูก็ไปกูโค้นเลยถ้าบ่เจือตุลงไปพอที่โรงพยาบาลเถอะเป็นคนอย่างลงรถมาเฮ้ยเข้าไปห้องICU บุละไผบ่ฮู้กับไผบ่ได้มันตึงเป็นตุกจะอี้มาแล้วตุกเพราะความตายจะไปเกิดที่ไหนจะไปพุทธที่ไหนบ่ฮู้วิญญาณคือดวงจิตเฮาเนี่ยจะไปสู่ต้องไผบ่ฮู้คนใดทำความดีก็ไปสู่สวรรค์คนทำบ่ดีก็ไปตังลุ่มไปเป็นสัตว์เดรัจฉานพ่องไปอสุรกายพ่องตกมนหกพ่องไปเป็นเพศพ่องสุดแล้วแต่บุญกรรมที่สร้างในเมืองคนตุกเพราะเกิดแก่เจ็บตายนี่มีประจำกูคนเนอะเฮาจะไปพ่อเปิ้นบ่ได้ว่าเปิ้นมีความสุขมีแม่ออกคนหนึ่งลูกเป็นนายอำเภอก็มีเป็นอัยการก็มีเป็นทหารนายพันก็มีเป็นแม่หญิงไปเป็นหมอก็มีเป็นนายแพทย์พยาบาลเป็นหัวหน้าหมอแถมซ้ำมาโจมเมื่อตุลุงฟังว่าอันบ่มีเข้าบ่มีของยังก็เฮาบอกว่านะขอจะฮือไปเป็นพญาติจะฮือไปเป็นอีเตะลำบากกูโตไปไหนก็ไปยากมันแบบโปนเหี่ยแล้วป้อออกแม่ออกตั้นผู้ฟังทั้งหลายมีหลายคนว่าตุลุงว่าถูกความจริงมันกรรมที่ว่าถูกนั้นเปิ้นว่าไว้ก่อนแล้วตุลุงเอามาปรับปรุงแก้ไขให้มันถูกปากถูกใจคนฟังบ่ได้เมื่อความทุกข์มันเกิดมาจะอี้แล้วอย่าไปเก็บเอาไว้มันเจ็บหัวเข่ามันเจ็บที่หัวเข่าพอแล้วอย่าไปมันเจ็บที่หัวใจเฮาลุกอวยนั่งอวยบาดถ้าไปบ่นไปเดือดมันยิ่งบ่นต่อใดก็ยิ่งทุกข์ต่ออันยิ่งกึดใจว่าเปิ้นไปเปิ้นมาเฮากดใจเปิ้นมาตั้งเมื่อเตียวได้เมื่อหูทีแล้วมาจนเท่าจนแก่นี่มันเป็นชราโรคชรามาถูกมันก็ย่อมเป็นเชื้ออีกูคนมันเจ็บที่หัวเข่าบนอย่ามาเจ็บที่ใจเฮาถ้าเฮากึดอย่างอี้แล้วเฮาจะหมดจากความทุกข์เหมือนกันกูคนบอกว่าไผสักคนเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็เข้าโรงพยาบาลพ่อค้านายขายก็เข้าโรงพยาบาลมันเหมือนกันทุกคนเฮาใจมันมาเหมือนแล้วอย่าไปกะวนกะวายกับมันตุกถึง10 ข้อตุลุงจะได้นำมาเสนอเตื้อข้อขอเงื้ออดใจฟังไปเถอะแล้วเฮาจะรู้สึกตามัวก็เดือดเหือตาบาหันที่หันชัดเฮาใจมันมาเมินแล้วเฮาบ่รู้สึกบ่ได้มาตอนหลังนี้ทุกข์เพราะชราเพราะเฒ่าเพราะแก่มันบอกว่า
คนบอกว่ารถบอกว่าสิ่งสารสัตว์มันตุกเหมือนกันกูคนเปิ้นก็เจ็บหัวเข่าเปิ้นก็ตามัวเหมือนเฮาเนี่ยไปพอที่ตึกสี่พัดจันเจ็ดพุ่นโอ้ห้องบะเละบะเล่นเต็มมันหมดตาฟางก็มีตามัวก็มีเป็นต้อหินต้อกระจกต้อสะปะสะปืนต้อเนื้อมีหันมดตกหมดเสียงถ้าเฮาไปหันเจืออันแล้วเฮาจะปลดทุกข์ของเฮาเมื่อตามัวแล้วใจจะไปให้มันมัวตัวถ้าเฮาเดือดเฮาบ่นอยู่หันมันจ้อยหยังบ่ได้แล้วมีเงินกี่มีคำกี่ล้านกี่แสนกี่โกดมันก็จ้อยหยังบ่ได้มีวิธีเดียวนะคือไปหาหมอถ้ายาได้เปิ้นก็จะยาฮื้อถ้ามันแก่ลำไปยาบ่ได้เปิ้นก็ยาบ่ได้เปิ้นก็บ่ยาฮื้ออย่าไปจมไปเดือดเปิ้นยิ่งจมต่อใดยิ่งตกต่ออันมันตึงมีประจำตัวเหมือนกันกูคู่กูคนเป็นเกลนี่เป็นตะคริวนี่บอกว่าเท่าใดบอกว่าไผบ่ใจกะเฮาคนเดียวมันตึงเกิดมาเป็นอย่างเอี้ยอันนี้เปิ้นฮ้องว่าสภาวะทุกข์ตามสภาวะของมันหากินเลี้ยงปากเลี้ยงไส้ตึงวันนี่ก็เป็นทุกข์ถ้าเฮาบ่ไข้เฮอมันทุกข์เพราะว่าหากินเฮาก็บ่แยะหยังถ้าบ่แยะหยังก็เดือดทำแล้วบ่มีกินทำแล้วจำเป็นมือสองข้างขาสองข้างจะต้องทำงานไปนับอยู่นับกินเพิ่นจะดุแควนหัวมีแล้วบ่ใจมีไว้เนี่ยหยังโอดใจเอามันตึงบ่พ้นจากความทุกข์ไปได้เพราะฉะนั้นเฮาจะได้ยินว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเปิ้นโพ้นทุกข์หมดแล้วเปิ้นมาเอาแล้วเท่าแก่มาอายุ80 ปีมัจจุมานคือมรณะมาเตือนท่านว่าขอนิมนต์ท่านเข้าสู่นิพพานได้แล้วอนุปสิเสสนิพพานนิพพานบ่มีเบญจขันธ์เหลือแล้วแวดไปแวดมาพระพุทธเจ้าก็เลยฮับนิมนต์พญามารว่าเราจะปลงสังขารร่างกายเฮาแล้วบ่เอาแล้วตาก็มัวหูก็บ่ได้ยินทีมือติ่นที่เคยโวยเคยเลวเคยรีบเมื่อหนุ่มกำตีละกุยกันบนเวทีบ่ยอมการกันตึงเข่าตึงศอกบ่เดียวเนี้ยบ่ได้แล้วยอมหมดยอมพญามารมัจจุมารคือมรณะยอมมันเหียรับนิมนต์มันเหียเฮาจะสละล่างนี่ละเน้อดวงวิญญาณเฮาจะเข้าสู่นิพพานแล้วพระพุทธเจ้าก็พ้นจากความทุกข์นั้นเลยบ่เกี่ยวข้องอย่างกับสังขารไปถามไผก็เหมือนกันหมดทุกข์เพราะชราทุกข์เพราะความตายบางคนก็ตายดีบางคนก็ตายบ่ดีเปิ้นก็ทุกข์เฮาก็ทุกข์อย่างเดียวกันบาปพ้นไปได้สักคนพ่อออกแม่ออกลูกเต้าหลานเลนพ่อนานพ่อน้อยพ่ออุ้ยแม่อุ้ยมันจึงมีประจำจะอีกูคนวันนี้ได้อธิบายข้อเดียวเหตุแต่เฮาจะอยู่ด้วยกันถึงวันอย่าไปบ่นไปเดือดมันตาบอดก็จะไปเดือดเธอมันถ้าเฮาตาดีแถมกิเลสจะนักหรือนี่ก่อนปล่อยมันอยู่ฮะนะยังดีกว่าคนตาดีคนตาดีนี่ตาหันใครได้ต้องไม่ใครกินละเป็นทุกข์โซว่าหากินตัวแถมมันมีทุกข์อยู่ตลอดเวลาทุกข์เพราะ
สภาวะของมันอย่างรถเนี่ยรถใหม่ที่ตึงบ่ได้ซ่อมเลยสตาร์ทก็ซึ่งได้เลยแต่รถเก่านี่ก็ยังว่านะเข้าอู่พ่องยางพ่องมันเป็นของตามสภาวะของมันเพราะฉะนั้นก็ฮื้อป่งตกเหียมันตึงบ่โป้นไปได้แล้วประเดี๋ยวนี้ขวายแล้วเนอะ6 โมงกับ40 นาทีแล้วตุลุงจะให้โอกาสพ่อออกแม่ออกได้อู้กับตุลุงวันนี้ที่วัดสันปะคอยเปิ้นลูกติดลูกหาศรัทธาบ้านสันปะคอยเปิ้นจะทำบุญอายุให้เจ้าคณะตำบลพระครูสุวัตวัดสันปะคอยเนอไผ่มีจิตศรัทธาใครไปร่วมทำบุญก็ร่วมโดยเปิ้นเนอที่สันปะคอยในวันนี้แล้วก็วันที่20ที่วัดศรีวังทานก็สมบุญแม่ครูบุญชมเปิ้นจัดตานสถานที่ปฏิบัติธรรมไปมีโอกาสไปจ้อยกันเนอฮัลโหลเจริญพรนมัสการตุลุงมีคนถามเจ้าว่าปดป้ายพระสวดมนต์ในห้องพระเวลาเปิ้นจะสวดคาถาอันยังเปิ้นต้องจำเป็นต้องสวดในห้องพระกับเจ้าก็บอกว่าสวดที่ห้องนอนก็ได้ท่องคาถาสวดที่ไหนก็ได้เดินไหนสวดก็ได้ขึ้นรถลงเรือก็ได้อยากให้ตู้ลุงอธิบายให้เปิ้นฟังละเอียดว่าเจ้าพูดถูกต้องบ่ถูกต้องซะอ่านนะเจ้าถูกต้องอย่างคุณนายว่าถูกต้องแล้วไว้ที่ไหนก็ไว้ที่มันไว้สำหรับห้องพระนั้นมันอุ่นใจเอาไปพ่อหลวงปู่หลวงพ่อนั้นมันเป็นสัตว์เป็นส่วนเรื่องของเรื่องเนี้ยมันเป็นสัตว์เป็นส่วนดีใครมันดียิ่งขึ้นไปก็มีห้องพระไว้ปฏิบัติธรรมแต่ต่างหากยังเฮากินข้าวนะกะไม่นายกินข้าวนะเอายืนกินก็อิ่มนั่งกินก็อิ่มกินในรถก็อิ่มกินในป่าในแพะก็อิ่มอย่างเดียวกันกินในแพะในป่าก็อิ่มอย่างเดียวกันนะบับเป็นอย่างเนื้อได้ถึง2 อย่างในแพะในป่าก็กินข้าวอิ่มอย่างเดียวกันยืนกินนั่งกินนอนกินก็ได้ลงตุลุงอยู่ในโรงพยาบาลเขาป้อนเข้านอนกินก็ได้อิ่มอย่างเดียวกันอันนี้เปิ้นบัลีวิทยุเปิ้นมันดังโอ้ตุลุงก็เลยปิดเถียเพื่อให้คนส่วนมากได้สบายหูสบายใจเนอะลีวิทยุเหียกรรมแล้วก็กดมาหา0531210058นี่ก็ยังดังอยู่ซ่าอยู่ฮัลโหลให้อย่าเอาละก็ต้องปิดละเนาะคนเตือนมาฮื้อตุลุงฟังว่าถ้ามันโออาฮื้อตุลุงปิดเนี่ยเด้อคนกดมีคนเดียวคนฟังมันมีนักหลายบ้านหลายเมืองบ่ต้องสงสัยเนอะแม่นายเนอะอยู่ที่ไหนไหวพระเจ้าก็ถึงได้ฮัลโหลครับไปสาถามปัญหาครับคำว่าสังขารหมายเขาว่าอย่างคำว่าสังขารครับไผได้ตอบมาเนอะสังขารแปลว่าอะไรไผได้ตอบมาเนอะสังขารแปลว่าหยังอนุญาตน้องพิษสมัยบ้านดอนตันตอบเนอะฮัลโหลสวัสดีครับลุงอันที่ผมโทรไปประกันนะที่ว่าจะปุ๊บผมเงินนะวันนี้ได้ครับน้องวันนี้วันติดน้องครับเกิดวันหยังเกิดวันเสาร์75861บริวารอายุเดชศรีมูละได้กะวันติดวันนี้ครับ
ปกเวลาได้ครับเวลาถ้าจะฮือดีนี่ลุกจาก11 โมงไปหาเที่ยง11 โมงไปหาเที่ยงครับถ้าจะเอาตอนเจ้านี่ก็7 โมงครึ่งไปถึง8 โมงครึ่งเนอะเอาปลายเสาไว้ตะวันออกเนอะครับผมเอาใบหนุนใบโยมใบแก้วใบโยใบโจกพับมัดเสาเนอะครับผมเก้าอย่างอันใดมันดีๆนะครับอันใดมันดีๆเนี่ยทับทิมเนี่ยครับก้อนี่นะเอามัดปลายเสาเอาปลายไปตะวันออกปกมาตะวันตกเนอะเอาคนชื่อมั่นชื่อแก่นชื่อแก้วชื่อคำชื่อเงินจ้อยเห็นคำเจริญพรเนอะเอาไผ่นักอกนักใจอันยังเกี่ยวกับบุญกับตาลเนี่ยก็ถามมาเตอร์เนอะตุลุงจะตอบฮัลโหลไว้สาครับตุลุงโอ้เจริญพรข้าอยากขอตุอันอธิบายทำความเข้าใจคำว่าคืออันพระเถรานุเถระในจังหวัดเชียงใหม่เขาเนี่ยมีชื่อเหมือนกันนะทั้ง2-3 รูปอะครับผมคือว่าอันวัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นพระเทพเนาะแล้วก็วัดบุพารามก็เป็นพระเทพเนาะแล้วก็วัดพระธาตุสีจอมก็เป็นพระเทพเนาะคือสถาบางคนเปิ้นก็ยังบอกเข้าใจว่าอันแต่ละวัดนะเปิ้นอันคือยังมันซับซ้อนน่ะตะโกงที่ไหนก็ลงอธิบายให้ฟังกำเนิดเทพหมดเนาะครับผมหลวงพ่อโตกะครับผมมาแต่งเนาะขอตัวลงอธิบายให้ฟังกำเตอร์ว่าครับชื่อชื่อเหมือนกันโอ้เปิ้นเป็นจันเนอคนใดบ่ฮู้เห็นเนอพระครูนี่1พระครูปฐวนอันนี้คนที่ทำคุณงามความดีบ่เปลี่ยนชื่อเก่าอย่างพระครูคำมูลเนี่ยชื่อพระคำมูลเปลี่ยนเป็นพระครูคำมูลไปอ่ะฮัลโหลตุลุงครับแม่นแล้วเคยถามตุลุงก็ได้ครับตัวจริงเลยจังเลยเนี่ยผมเอาผ้าเหลืองไว้ยิ่งค่าระเบิดกาซึ่งว่ามันเป็นอย่างค่าครับผ้าเหลืองครับผ้าไผ่อ่ะอยู่หลับปูนนะครับอยู่หลับปูนเอาผ้าเหลืองไปกราบก็มันมีคนเอาหูหัวไว้ยิงผ้าอันน่ะเป็นยังไงเอาผ้าเหลืองไปไหว้ถึงวันครับมาเป็นอย่างเนอะไหว้เตะมันเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาสีเหลืองเนี่ยนะสีทองเนาะบาท10,000ฝ่ายกันมาเดียวไหว้ติ๊กเด้อเป็นยังนะครับเนาะเป็นยังไหว้ตึงวันก็เป็นยังได้บุญน่ะบุญก็คือคุณงามความดีน่ะอย่าไปลำมวยเขาใส่เพื่อนในไหว้น่ะก็ดีละเนอะแล้วก็เขาชอบปัญหาด้วยครับอันสังขารเป็นว่าการปรุงแต่งนี่ครับถูกต้องแล้วเนอะครับสังขารแปลว่ามีปัจจัยปรุงแต่งอันนี้ว่าสังขารสมมติว่ารถเนี่ยเล็กแนบยูติ้งเล็กอย่างยูติ้งเนี่ยมันบ่ฮ้องว่ารถพอมาผสมกันแล้วเนี่ยคือปัจจัยปรุงแต่งปัจจัยปรุงแต่งขึ้นพอเอามาประกอบกันแล้วก็ฮ้องว่ารถตัวนั้นคือสังขารอันนี้ว่าสังขารที่ไม่มีวิญญาณคนเอาอยู่คนตี้คนต่างพอพ่อแม่มาแต่งงานอยู่กับกันผสมกันอันนี้คือปัจจัยพ่อก็ปัจจัยแม่ก็ปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมาเกิดคนขึ้นมาอันนี้ฮ้องว่าออกมาฮ้องแวอยู่ในท้องก็ฮ้องว่าสังขารละคือสังขารที่มีวิญญาณครองต้นไม้ก็เหมือนกัน
มีก้านหน่อยไม้เอาไปวางบนบ่หินมันก็บ่เป็นต้นไม้มันจะต้องเอาวางบนดินดินนั่นก็มีน้ำมีอากาศอันนี้ก็ฮ้องว่ามีปัจจัยปรุงแต่งถ้าบ่มีปัจจัยแต่งขึ้นมามันจะบ่ฮ้องว่าสังขารอันใดก็ตามเถอะข้าวต้มข้าวนมก็เหมือนกันเอาน้ำอ้อยเอาข้าวแป้งแล้วก็เอาน้ำมันเอาคนมาแป้งแล้วก็ทอดเป็นข้าวนมวงกาเป็นข้าวนมจอกกาสุดแล้วที่จะห้องหมู่นี้รวมตัวแล้วเรียกว่าสังขารมดสังขารที่บ่มีวิญญาณครองคือเข้าใจตามนี้เนอะฮัลโหลก็ไว้สาถามปัญหาละอ่อนวันนี้วันติดกับเด็กชายบิ๊กช่วยงาน1ช่วยพ่อแม่ยากจน2ใส่บาตรพระ3เก็บขยะในหมู่บ้าน3ข้อเนี่ยอยากถามว่าข้อไหนชื่อกตัญญูข้อไหนชื่อว่าทำบุญข้อไหนช่วยงานสังคมเอาไผ่ตอบได้ตอบมาเนอะมันยาวลำไปปัญหานี้ต้องตอบในห้องสอบไปตอบวิทยุนี่มันบ่ได้เพราะว่าคนฟังมันหลายไผ่ตอบได้ตอบเนอะปัญหานี้มันยาวจะไปตอบวิทยุนี่มันตอบบ่ได้ขอให้เข้าใจโดยเจ้าของปัญหาถามสั้นๆตอบสั้นๆเพราะคนฟังมันนักบ่เดียวแต่ว่าเป็นหน่องตองเร็วเป็นใดมีกับแฟนรายการหมดฟังตัวลงเติงวันมหันกำเตื้อฮัลโหลไว้สาทำปัญหาสั้นครับปฐมโอวาทกับปัจฉิมโอวาทต่างกันอย่างไรครับไปตอบได้ก็ตอบเนอะปฐมโอวาทกับปัจฉิมโอวาทมันต่างกันที่ใดอย่างอีกอะถามปัญหาถามอย่างเอี้ยถูกต้องละฮัลโหลอะไรสาธารณสุขตอบมาแล้วปฐมโอวาทปฐมโอวาทนี่เป็นโอวาทครั้งแรกของปัจฉิมโอวาทโอวาทครั้งสุดท้ายถูกต้องแล้วสวดพิสมัยพิสมัยตอบมาถูกต้องแล้วฮัลโหลนมัสการเจ้าแต่ว่ามีคนก่อนน้องแต่ว่ามี14คนเจ้าก่อนอันจะเชิญชวนนะเจ้าเดือนหน้านี่มันตรงกับวันที่14นะเจ้าไผที่ว่าที่ได้ฟังเรื่องตุก10ประการที่ตุกได้ข้อ1แล้วนะเจ้าถ้าอยากแก้ปัญหาเรื่องตุกก็คือมาปฏิบัติธรรมกันนะเจ้าเพราะน้องไปแล้วน้องก็ได้มันจะนักเลยเจ้าโดยมันตึงได้เจ้าผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังเนาะเจ้าประชาสัมพันธ์ตัวนะเจ้าไผก็ได้เจ้าเดือนหน้านี่วันที่14เนาะเจ้าเจริญพรเจ้านมัสการเจ้าตุลุงขอบประชาสัมพันธ์น้อยหนึ่งเนอะวันที่16นี้คณะสงฆ์อำเภอแม่ริมจะได้จัดฉลองมหาปริญญาแล้วจัดฉลองนักธรรมตรีโทเอกจัดฉลองตุเจ้าที่สอบอภิธรรมปีนี้สอบได้จุรตรีโทเอกมัชชิมตรีโทเอกจัดที่วัดโสพนารามเนอะวันที่16ขอขอบคุณตำบลต่างๆอาทิเช่นตำบลดอนแก้วแม่สาเมืองแก้วสันปงริมเหนือตำบลขี้เล็กตำบลห้วยทรายสะลวงตำบลแม่แลมปงแยงเพิ่นจะเอาโรงทานมาทำบุญจ้วยและขอเชิญชวนพ่อออกแม่ออกมาให้กำลังใจกันนักๆเนอะจะนิมนต์ตุเจ้าคุณมาเจริญพุทธมนต์แล้วเราจะทำบุญแบบบุญแท้ๆนะมันมีอย่างละ
มาฟังเจริญพุทธมนต์มอบรางวัลหลังอ่อนแล้วก็กินข้าวด้วยกันฉันเพลด้วยกันแล้วก็กลับบ่มีจ้อยบ่มีซออย่างละเพราะว่าหน้าฝนมันบ่แน่ใจเตื้อหาเพิ่นมาเป็นเงินเป็นทองแล้วฝนตกมันบ่ได้จ้อยได้ซอสกรรมปัญหาสำคัญนั้นก็คือคณะสงฆ์ได้หาเงินเอาคนเดียวบ่มีเงินงบประมาณจากรัฐบาลที่ไหนมีแต่องค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆจะช่วยมันบ่มีเงินเพราะฉะนั้นเรื่องข้าวปลาอาหารขอมอบไว้ให้ศรัทธาในอำเภอแม่ริมอำเภอใกล้เคียงช่วยกันเน้อฮัลโหลช่วยกันเน้อวันที่16เน้อบักกี่วันแล้ววันนี้วันที่10แล้วยังแถม5วันฮัลโหลตุลุงเจ้าใครถามแหมอย่างหนึ่งเจ้าดังเอาไปวันพระเอาไปวัดนี่นะเจ้าที่วิหารวางขันไว้3ขันหรือ3พานนี่เจ้าถามว่ามันหมายความว่าจะได้เพราะว่าขันที่1เพิ่นวางมันจะบางเพื่อบางวัดก็บางวัดนะเจ้ามีขันวางอยู่3ขันเหมือนกันขันใหญ่ขันแรกเพิ่นอย่างมาวางเป็น3กองขันที่2ก็ยังอยู่3ก็ยังอยู่มันหมายความว่าจะเจริญพรง่ายขันแรกนี่เป็นขันแก้วทั้ง3ใส่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กำใส่ขันแก้วทั้ง3ว่าอรหังปัจจตังยัตถิตังขันต่อมานั้นเป็นขันขอศีลขันสุดท้ายเป็นขันนิมนต์ฮัลโหลขันที่2นั้นเป็นขันขอศีลขันที่3นี่เป็นขันนิมนต์ตะกอนนั้นทุกเจ้าอยู่ในกุฏิศรัทธาอยู่ในวิหารพอพร้อมกันแล้วปุจจารย์เพิ่นจะเอาขันสุดท้ายนั้นไปนิมนต์ทุกเจ้าขอนิมนต์มาปันศีลปันปอนให้ศรัทธากรรมเพิ่นไปนิมนต์ขำกุฏิขันที่2นั้นเป็นขันขอศีลทุกเจ้ามาแล้วไหว้พระก็ขอศีลขันสุดท้ายขันเก้านั้นเป็นขันแก้วทั้ง3ฮัลโหลครับไว้สาธรรมปัญหาครับสามเณรองค์แรกในทางพุทธศาสนาชื่ออย่างและตุ๊กชื่ออย่างไปสาครับขันแก้วทั้ง3นั้นเปิ้นหมายถึงพระพุทธหมายถึงพระธรรมหมายถึงพระสงฆ์อันนั้นมันเป็นอมิสปุจจาฮัลโหลไว้สาเจ้าสามเณรองค์แรกนี่สามเณรราหุลเจ้ามันถามอย่างก็โอ้โหถามบ่อยลำไปอันที่2นี่ก็ตุข้าวอีกาก็ว่าได้โอ้โหถามเลิงลำไปบอกเปิดโอกาสให้เปิ้นเป็นอย่างนะเป็นอย่างลาเจ้าชายลาหูนะลาหูพอพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าเมืองแล้วพระนางยะโสธราหรือปิมปานี่ปาเจ้าชายลาหูไปขอสมบัติว่าพระพุทธเจ้าออกบวชแล้วเจ้าชายลาหูเนี่ยจะต้องรักษาทรัพย์สมบัติในเมืองกบิลพัสดุพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าทรัพย์สมบัติมันเป็นของบ่มั่นบ่เที่ยงเนื้อลูกเน้อกินในชาตินี้ก็หมดในชาตินี้แล้วก็แสดงธรรมให้ฟังเรื่องตุกก็ดีอย่างก็ดีหมดเนี่ยเจ้าชายลาหุนจึงมาเอาทรัพย์สมบัติอย่างสักอย่างขอบวชตัวเองเลยเป็นสามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนาที่เจ้าของปัญหาเปิ้นถามฮัลโหลการทุลุงขอบอกกำใส่สังแก้ว3ที่กันเหรออละหังละหัง3กรรมละหังสุดตังปัจจัตตังละหังปัจจัตตังยะทิทังอละหังปัจจัตตังยะทิทังอละหังปัจจัตตัง
จะตังเนี่ยที่ทางปฏิทังเนี่ยที่ทางหมายถึงพระสงฆ์ครับจำแล้วเนาะครับผมเอาเอียกะได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังสิ่งใดเข้าฟังแล้วไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัดบรรเทาความสงสัยเสียได้ฮัลโหลมันดังโอ้โอ้ลำไปก็เป็นที่เข้าใจกันแล้วเนาะเจ้าชายลาหุนลูกของเจ้าชายสิทธัตถะพระนางเจ้ายโสธราปาลูกเปิ้นไปขอทรัพย์สมบัติจากอดีตพ่อของเปิ้นฮัลโหลข้อที่สองถามนะกี้ว่าตุ๊กคืออะไรยังนี่ครับตุ๊กคืออะไรยังเข้าใจแล้วอย่างหมูกี้นะมันจะเป็นปุ๊กกานกกาอย่างหมูมันออกหูดังมาตุ๊กคืออะไรยังฮัลโหลเจ้าสาวเจ้าตึงเจ้าขอตอบเลยก็แล้วกันทุกข์นี้คือความไม่สบายกายความไม่สบายใจความทนได้ยากเจ้าทุกข์คือของทนได้ยากอันนี้เรียกว่าทุกข์ตัวนี้ทอทหารสระอุกอไก่และขอไข่อันนี้เรียกว่าทุกขเวทนาทุกข์แปลว่าความไม่สบายกายไม่สบายใจเพราะเป็นของทนได้ยากเรียกว่าทุกข์7 โมงนะเนอะตุลุงถ้าจะปั่นปอนแล้วเวลานี้เอาไว้วันพูกเนอะทุก10 ประการไผ่มีปากกามีกระดาษจดไว้เห็นเนอะสภาวะทุกข์คือทุกข์ประจำตามสภาวะมันตึงมีเหมือนกันกูคนแล้ววันพุกจะได้อธิบายทุกข์ต่อไปแถมมันตึงบ่ปนไปได้ปนมมือขึ้นจะฮือปอนแล้วอายุวัฏโกธนะวัฏโกสิริวัฏโกยัสสะวัฏโกปละวัฏโกวันนะวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุกขโลกาหญาเวลาโสกาจันตุจุปัตตวาอเนกาอันตระญาปิวินะสันตุจเตจสาวุธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลาพึงอบรมเรื่องการเทศนา การเขียน การค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ เ
เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้มาสดับรับฟังพระสัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่เราจะได้นำเอาไปภาคเพียรประพฤติปฏิบัติให้ถึงซึ่งความสิ้นทุกข์สงบเย็นเป็นสันติสุขผู้มีความเพียรมั่นคงมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวประเสริฐกว่าชีวิตตั้ง100 ปีของผู้เกียจคร้านไร้ความเพียรขอท่านทั้งหลายจงทำจิตใจให้ผ่องแผ้วแข็งแรงร่าเริงมั่นคงและแจ่มใสจงสลัดความง่วงเหงาหานอนเสื่องซึมหดหู่ด้วยอาการของถีนมิทะให้สิ้นไปเถิดผู้ใดได้ปราโมทย์อันเกิดจากธรรมได้ดื่มรสแห่งธรรมอันพระตถาคตทรงยกย่องว่าเลิศกว่ารสทั้งปวงเพราะไม่เจือด้วยทุกข์และโทษยิ่งดื่มยิ่งสงบประณีตไร้ความกระวนกระวายยิ่งดื่มยิ่งหวานชื่นเหมือนบริโภคอ้อยจากปลายไปหาโคนส่วนรสแห่งโลกนั้นเจืออยู่ด้วยทุกข์และโทษนานาประการต้องกังวลต้องหวาดระแวงความสุขแห่งโลกมักจะจบลงด้วยความทุกข์โลกียรสยิ่งดื่มยิ่งจืดเหมือนกินอ้อยจากโคนไปหาปลายผู้ที่ได้ดื่มรสแห่งธรรมแล้วมีธรรมะเอิบอาบอยู่ในใจแล้วความสุขอย่างโลกก็ไร้ความหมายเมื่อจำเป็นต้องเสวยความสุขทางโลกไม่ว่าประณีตปานใดก็มีจิตใจพิจารณาเห็นโทษอยู่เนืองๆเหมือนผู้จำเป็นต้องดื่มน้ำที่แม้จะใสสะอาดแต่มองเห็นปลิงลงว่ายอยู่ก้นขันลองคิดดูเถิดว่าเขาจะดื่มน้ำด้วยความรู้สึกอย่างไรพระดาอันว่าปทุมชาติแม้จะเกิดในโคลนตมหรือในน้ำย่อมชูดอกขึ้นพ้นจากโคลนตมและน้ำไม่ติดตมและน้ำส่งกลิ่นหอมน่ารื่นรมใจฉันใดบุคคลบางคนก็เช่นนั้นเกิดแล้วในโลกเจริญแล้วในโลกแต่ไม่ติดโลกไม่ติดในโลกียสุขอันเปรียบเสมือนเหยื่อเล็กน้อยที่ติดอยู่กับเบ็ดถอนตนขึ้นจากโลกปลดปล่อยตนให้เป็นอิสระจากการย่ำยีเสียดแทงแห่งอารมณ์โลกไม่ต้องอึดอัดคับแค้นเพราะโลกกระทำกระแทกกระทันบีบคั้นหัวใจไม่หวั่นไหวต่อความขึ้นลงของชีวิตลองคิดดูด้วยปัญญาอันชอบเถิดเหมือนอย่างว่ามีบุรุษคนหนึ่งมี2 มือข้างหนึ่งของเขาจับของร้อนจัดไว้ส่วนมืออีกข้างหนึ่งจับของเย็นจัดไว้ของทั้งสองนั้นแม้จะมีสภาพตรงกันข้ามก็จริงแต่ก็ให้ความทุกข์ทรมานแก่บุรุษนั้นเกือบจะเท่ากันฉันใดสุขและทุกข์ของโลกก็ฉันนั้นลงท้ายก็จะให้ความทุกข์แก่ผู้หน่วงเหนี่ยวยึดถือเท่ากันเพราะความสุขของโลกเหมือนเหยื่อที่เบ็ดเกี่ยวไว้พอปลากินเหยื่อก็ติดเบ็ดคราวนี้ก็สุดแล้วแต่พลานเบ็ดจะฉุดกระชากลากไปมัตสยาที่ติดเบ็ดกับปุถุชนที่ติดในโลกียสุขจะต่างอะไรกัน พ
ดูก่อนภรดามนุษย์และสัตว์โลกทั้งปวงตนเองมีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาอยู่แล้วยังเที่ยวแสวงหาสิ่งอันมีความเกิดแก่เจ็บตายเข้ามาทับถมอีกจึงต้องเพิ่มความเดือดร้อนขึ้นทับทวีคูณเพราะเหตุที่บุคคลรู้สึกพร่องในตนจึงพยายามแสวงหาสิ่งอื่นที่เข้าใจว่าจะมาทำความพร่องของตนให้เต็มบริบูรณ์แต่เนื่องจากสิ่งที่แสวงหามานั้นมีความพร่องอยู่ในตนเหมือนกันจึงหาทำให้ใครเต็มบริบูรณ์ได้ไม่มีแต่จะเพิ่มความพร่องให้มากขึ้นเปรียบเสมือนคนตาบอดด้วยตนเองแล้วไปแสวงหาคนตาบอดมาอยู่ด้วยก็หาได้ทำให้ตาของเขาสว่างขึ้นไม่กลับยังจะต้องเป็นภาระกับคนตาบอดอีกคนหนึ่งแต่อนิจจากว่าจะรู้อย่างนี้ก็มักสายเกินแก้เสียแล้วสภาพทางโลกจึงอยู่ในลักษณะตาบอดจูงคนตาบอดและเตี้ยอุ้มค่อมเสมอมาความรักเป็นสิ่งหนึ่งที่บุคคลทุกเพศทุกวัยแสวงหาด้วยเข้าใจว่าตนจะสมบูรณ์ขึ้นเพราะมีความรักและคนที่รักเข้าใจว่าตนจะมีความสุขเพราะมีความรักแต่พอมีเข้าจริงๆความกังวลห่วงใยความกลัวจะเสียของรักหรือคนรักความหวาดหวั่นพลั่นพรึงต่อการที่จะพลัดพรากจากสิ่งที่รักความริษยาอาฆาตต่อบุคคลที่มีท่าทีว่าจะมาแย่งของรักของตนไปเป็นอาทิเมื่อรวมกันแล้วก่อความทุกข์ความกังวลให้มากกว่าความสุขเล็กๆน้อยๆเพราะความเพลินใจในอารมณ์รักหรือสิ่งที่รักความไม่สมบูรณ์ในตนนั่นเองทำให้คนต้องการความรักและสิ่งที่รักส่วนบุคคลที่มีความสมบูรณ์ในตนย่อมไม่กังวลไม่ต้องการความรักหรือสิ่งที่รักเกี่ยวกับเรื่องนี้พระศาสดาของเราตรัสว่าการไม่ได้เห็นสิ่งอันเป็นที่รักเป็นความทุกข์การประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักเป็นความทุกข์เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรทำอะไรให้เป็นที่รักเพราะการพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นความทรมานโลกนี้พร่องอยู่เป็นนิดใครขวนขวายให้เต็มปรารถนาในอารมณ์โลกก็เหมือนตักน้ำไปรดทะเลทรายหรือเหมือนคนน้ำไปเทลงในมหาสมุทรเหนื่อยแรงเปล่าชาวโลกจึงมีความเร่าร้อนดิ้นรนเพื่อให้เต็มปรารถนาแต่ก็หาสำเร็จไม่ยิ่งดื่มอารมณ์โลกสุขเวทนาอย่างโลกก็ดูเหมือนจะเพิ่มความอยากให้มากขึ้นเหมือนดื่มน้ำเค็มยิ่งดื่มยิ่งกระหายหรือเหมือนคนเกาแผลคันยิ่งเกายิ่งคันยิ่งคันก็ยิ่งเกาวนเวียนอยู่อย่างนั้นสู้คนที่พยายามรักษาแผลให้หายโดยไม่ต้องเกาไม่ได้เป็นการดับที่ต้นเหตุอย่างแท้จริงกายนี้เป็นของประชุมลงแห่งดินน้ำไฟลมมีมารดาบิดาเป็นแดนเกิดเจริญขึ้นเพราะข้าวสุกและขนมนมเนยต้องอบต้องอาบเพื่อกันกลิ่นเหม็นต้องขัดสีมลทินอยู่เป็นนิดมีความแตกกระจัดกระจายเป็นธรรมดาผู้มีจักษุควรพิจารณาเห็นกายนี้ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนได้ยากเป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเพราะความยากลำบากชำรุดทรุดโทรมเป็นของว่างเปล่าไม่ใช่ตัวตนเมื่อพิจารณาเห็นอย่างนี้ย่อมละ
ความพอใจรักใคร่ความกระวนกระวายในกายเสียได้ดูก่อนท่านแสวงหาสัจจะตลอดชีวิตของมนุษย์จะมีอะไรเล่าจะเป็นภาระหนักยิ่งไปกว่าการประคับประคองกายให้อยู่รอดให้เป็นไปได้มนุษย์ต้องเหน็ดเหนื่อยต้องทนทุกข์ทรมานเหลือเกินเพราะกายนี้เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของกายนี้มันเหมือนแผลใหม่ที่ต้องประคบประหงมต้องใส่ยาทาพอกกันอยู่เนืองนิดพระศาสดาจึงตรัสว่าไม่มีความทุกข์ใดเสมอด้วยการบริหารขันธ์ทั้งที่เป็นดังนี้มนุษย์ทั้งหลายก็ยังพอใจในกายนี้เห็นกายนี้เป็นของสวยงามน่าอภิรมย์ชมชื่นยื้อแย่งฆ่าฟันกันเพราะเหตุแห่งกายนี้ต้องร้องไห้ค่ำครวญถึงกายอันเป็นดังหัวฝีเป็นดังแผลใหม่นี้ต้องติดใจในความสวยงามเข้าใจว่าจะให้ความสุขแก่ตนได้อันที่จริงกายนี้มีน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเยิ้มอยู่ทั่วไปมีกระดูกเป็นโครงมีเส้นเอ็นอันเป็นเครื่องร้อยรัดมีเนื้อเป็นเครื่องพอกและมีหนังบางๆปกปิดห่อหุ้มสิ่งปฏิกูลทั้งหลายพรางตาเอาไว้จึงปรากฏแก่คนทั้งหลายผู้มองอย่างผิวเผินว่าเป็นของสวยงามน่าลูบคลำสัมผัสแต่อันที่จริงแล้วความสวยงามสิ้นสุดลงแค่ผิวหนังเท่านั้นเองถ้าลอกเอาผิวหนังออกแล้วคนที่รักเราเหมือนจะกลืนกินคงจะต้องวิ่งหนีเป็นแน่อันหนึ่งผิวหนังที่ว่าสวยนั่นเองก็เปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นและเหงื่อใครต้องมาคอยชำระขัดสีอยู่เป็นเนืองนิดเว้นการชำระล้างและขัดสีแม้เพียงวันเดียวก็มีกลิ่นสาบเหม็นเป็นที่น่ารังเกียจแหนงนายแม้แห่งเจ้าของกายนั่นเองด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสสอนให้พวกเราพิจารณาเนืองๆซึ่งกายคตาสติภาวนาคือการคำนึงถึงกายนี้ว่าไม่งามโสโครกเป็นที่ตั้งลงและไหลออกแห่งสิ่งปฏิกูลทั้งหลายท่านผู้แสวงหาสัจจะคนส่วนมากเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นหรือได้ประสบทุกข์ก็สำคัญมั่นหมายว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้เป็นของเที่ยงยั่งยืนจึงมีความทุกข์มากขึ้นเพราะกลัวว่าความทุกข์อย่างนั้นจะสถิตอยู่ในใจของตนตลอดไปจึงตีโพยตีพายพร่ำเพลอลำพันส่วนคนที่ประสบสุขเล่าก็เพลินอยู่ในความสุขด้วยสำคัญมั่นหมายว่าความสุขที่เกิดแก่เรานี้เป็นของเที่ยงยั่งยืนจึงติดสุขพอความสุขแปรปรวนก็เกิดทุกข์ขึ้นเหมือนคนเห็นเงาของดวงจันทร์ในขันน้ำจึงได้คว้าเอาในที่สุดก็คว้าถูกขันน้ำนั่นเองหาถูกดวงจันทร์ไม่ภรดาเอ่ยอันที่จริงแล้วทั้งสุขและทุกข์เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยและแปรปรวนไปเพราะการแปรแห่งเหตุดับไปเพราะการดับแห่งเหตุนั่นเองดูก่อนภรดา
คนส่วนมากเข้าใจว่าเรื่องที่จะต้องอดทนคือเรื่องอันไม่เป็นที่พอใจหรืออนิจฐารมณ์เท่านั้นแต่ความเป็นจริงแล้วบุคคลผู้ต้องการความดีให้แก่ชีวิตจะต้องอดทนทั้งสองอย่างคือทั้งอารมณ์อันน่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนาบุคคลที่อดทนต่ออารมณ์อันไม่น่าปรารถนาได้เช่นอดทนต่อคำด่าว่าเสียดสีได้นับว่าน่าสรรเสริญแต่บุคคลที่อดทนต่ออารมณ์อันน่าปรารถนาเช่นลาภยศและเสียงสรรเสริญได้คือเมื่อตกอยู่ภายใต้อำนาจยั่วยวนของสิ่งเหล่านี้ยิ่งน่าสรรเสริญขึ้นไปอีกเพราะทำได้ยากกว่าอารมณ์อันไม่น่าปรารถนาทำคนให้เสียได้เหมือนกันถ้าไม่อดทนพอแต่ถ้าเขามีความอดทนต่ออารมณ์นั้นเพียงพอมันจะกลายเป็นยาขมที่ช่วยทำลายโรคได้คือก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตส่วนอารมณ์ที่น่าปรารถนาน่าเพลิดเพลินยั่วยวนใจได้ทำให้มนุษย์ผู้หลงไหลเสียคนมามากต่อมากแล้วความอดทนอดกลั้นนั้นทำได้ยากมนุษย์ผู้นั้นจะกลับตัวเป็นคนดีได้อีกทีหนึ่งก็ต่อเมื่ออารมณ์หรือสภาพแวดล้อมอันยั่วยวนใจนั้นได้สูญสิ้นไปแล้วและเขาก็กระแทกกระทั่งกับอนิจฐารมณ์อย่างจังเหมือนเผชิญหน้ากับควายป่าที่ดุร้ายตัวอย่างผู้มีอำนาจเมื่อสูญเสียอำนาจแล้วจึงได้รู้สัจธรรมบรรดาสิ่งยั่วยวนใจทั้งหลายอำนาจนับเป็นสิ่งยั่วยวนใจที่สำคัญยิ่งอย่างหนึ่งซึ่งใครมีเข้าแล้วมักจะหลงไหลมัวเมาอยู่ในอำนาจนั้นจนปัญญาจักษุมืดมนลงทำให้เห็นดำเป็นขาวเห็นผิดเป็นชอบแล้วประกอบกรรมหนักด้วยอำนาจที่มีอยู่นั้นจะต้องประสบชะตากรรมมีวิบากอันเผ็ดร้อนเมื่อนั้นแหละจึงจะรู้สึกตัวแต่มันก็สายไปเสียแล้วเรื่องทำนองนี้มีตัวอย่างให้เห็นอยู่เนืองๆอำนาจอาจจะทำให้คนที่เคยดีเสียไปได้ไม่ต้องกล่าวถึงคนที่ชั่วอยู่แล้ว
อีกกลุ่มหนึ่งธรรมะนั้นมีใจเดียวคือความถูกต้องเรามุ่งเอาธรรมาธิปไตยเป็นทางดำเนินชีวิตเมื่อได้มอบตนให้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของธรรมะแล้วไม่ต้องวิตกทุกข์ร้อนอะไรทั้งหมดต้องการสิ่งใดธรรมะจะเป็นผู้มอบให้ลาภยศสรรเสริญสุขที่ได้มาโดยธรรมอันธรรมะมอบให้แล้วจะเป็นสิ่งที่สงบเย็นไม่เร่าร้อนเหมือนลาภยศสรรเสริญสุขที่ได้มาโดยอธรรมอะไรคือที่พึ่งอันแท้จริงของมนุษย์ผู้เวียนว่ายอยู่ในทะเลแห่งความทยานอยากนี้ธรรมะอย่างไรเล่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าจงมีธรรมะเป็นที่พึ่งเถิดอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยและทรงชี้บอกว่าอธรรมคือความไม่กังวลไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละคือที่พึ่งของใจหาใช่อย่างอื่นไม่ภิกษุทั้งหลายคนเขายึดมั่นอยู่ว่านั่นบุตรของเรานั่นทรัพย์ของเราจะต้องเดือดร้อนอยู่ร่ำไปตามความเป็นจริงแล้วตนของตนก็ยังไม่มีบุตรและทรัพย์จะมีที่ไหนเล่าท่านผู้แสวงหาสัจจะคนที่มีความยึดถือมากก็ย่อมมีความกังวลมากไม่มีอะไรก็กลัวเฉพาะหน้ากลัวอนาคตกลัวเสียจนหาความสุขความสงบให้แก่ชีวิตในปัจจุบันไม่ได้แม้บัณฑิตจะบอกธรรมะพร่ำสอนอยู่ว่าจงทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเถิดอนาคตจะจัดตัวของมันเองเขาก็หารับฟังไม่หาว่าคนบอกเป็นคนเขลาไม่รู้จักเตรียมการเพื่ออนาคตคนพวกนั้นพออนาคตที่เขาหวังไว้มาถึงจริงเขาก็หาความสุขให้แก่ชีวิตไม่ได้อยู่นั่นเองเพราะมันตกมาเป็นปัจจุบันเสียแล้วเขาคงจะต้องแบกก้อนหินแห่งชีวิตคือความหนักอกหนักใจวิ่งฝ่ากองไฟคือความทะยานอยากไปสู่ภูเขาแห่งความว่างเปล่าเพราะมันไม่มีอะไรแต่เพราะเขาสำคัญมั่นหมายว่ามันมีจึงแบกต่อไปและต่อไปพร้อมกับร้องว่าร้อนหนักร้อนหนักอย่างนี้เรื่อยไปในเรื่องอื่นๆในสาขาวิชาการมากหลายแต่มนุษย์ยังเขลาต่อเรื่องราวของชีวิตมนุษย์ส่วนมากยังเข้าไม่ถึงสิ่งที่ชีวิตควรจะต้องการและขึ้นให้ถึงส่วนใหญ่ยังถือเอากามกินและเกียรติเป็นจุดหมายของชีวิตนั่นคือความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงของสังคมมนุษย์ตามความเป็นจริงแล้วการงานทุกอย่างของมนุษย์ควรเป็นเครื่องมือไปสู่การพัฒนาการให้ตนขึ้นสู่ฐานะอันสูงสุดเท่าที่มนุษย์จะขึ้นถึงได้นั่นคือความสะอาดแจ่มใสแห่งดวงจิตข้ามแดนแห่งความมืดมนของชีวิตเสียได้ดูก่อนภรดาความพยายามและความปรารถนาของบุคคลผู้ทำความดีสั่งสมกรรมดีนั้นไม่เคยไร้ผลมันจะคอยจังหวะให้ผลในโอกาสอันควรอยู่เสมอแต่เนื่องมาจากคนบางคนขณะพยายามเพื่อทำกรรมดีสั่งสมกรรมดีอยู่นั้นก็ให้โอกาสแห่งความชั่วแทรกแซงเข้ามาเป็นระยะ
เมื่อเป็นดังนี้ผลแห่งกรรมดีก็ถูกขัดขวางเป็นระยะเหมือนกันไม่มีโอกาสให้ผลได้เต็มที่อันหนึ่งความพยายามเพื่อเอาชนะความชั่วในตนนั้นจะเป็นความพยายามที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตมนุษย์เราจะต้องพยายามไปตลอดชีวิตเดียวไม่เพียงพอด้วยซ้ำไปต้องพยายามกันชาติแล้วชาติเล่าโดยหาวิธีจะให้จิตใจค่อยเจริญขึ้นทีละเล็กทีละน้อยค่อยเป็นค่อยไปทีละขั้นดังที่พระพุทธองค์ทรงอุปมาไว้ว่าเปรียบเหมือนมหาสมุทรลึกลงโดยลำดับลาดลงโดยลำดับไม่โกรกชันเหมือนภูเขาขาดฉะนั้นธรรมวินัยนี้ก็ฉะนั้นมีการศึกษาตามลำดับมีการกระทำตามลำดับมีการปฏิบัติตามลำดับความเจริญที่ค่อยเป็นค่อยไปจะช่วยให้เราเอาชนะความคิดและนิสัยที่ชั่วช้าได้ทีละน้อยถ้าเร่งเกินไปอาจจะทำให้ฟุ้งซ่านเกิดภาวะที่ขัดแย้งมากมายขึ้นในใจความรู้หรือการให้อาหารแก่ใจก็ทำนองเดียวกันการให้อาหารแก่ร่างกายต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละเล็กทีละน้อยทีละขั้นอาหารที่ย่อยดีจึงจะเป็นประโยชน์แก่ร่างกายความรู้ความเข้าใจที่ย่อยดีแล้วจึงจะเป็นประโยชน์แก่ดวงจิตในการนี้ความอดทนเป็นคุณธรรมที่จำเป็นจริงๆปราศจากความอดทนเสียแล้วก็ทำไปไม่ตลอดอาจจะทอดทิ้งเสียกลางคันช่างฝีมือบางพวกเมื่อจะทำงานสำคัญบางชิ้นเขาจะอุทิศชีวิตทั้งชีวิตทีเดียวเพื่องานนั้นนักปราชญ์ผู้แสวงหาปัญญาจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตเหมือนกันเพื่อให้รู้อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเพื่อให้ชีวิตก้าวหน้าสักขั้นหนึ่งในทางปัญญาแม้จะเป็นขั้นเล็กๆก็ตามความพยายามของเราจะต้องเป็นไปติดต่อกันมีความซื่อสัตย์และเอาจริงผลจะต้องมีมาอย่างแน่นอนแม้จะช้าหน่อยก็ตามด้วยเหตุนี้โชคชะตาของแต่ละคนจึงเป็นผลรวมแห่งการกระทำในอดีตของเขาความสามารถทางจิตสภาพทางกายอุปนิสัยทางศีลธรรมและเหตุการณ์สำคัญในชาติหนึ่งย่อมเป็นผลรวมแห่งความปรารถนาความคิดความตั้งใจของเราเองในอดีตไม่เฉพาะแต่ในชาติก่อนเท่านั้นแต่หมายถึงในตอนต้นๆแห่งชีวิตในชาตินี้ของเราด้วยจึงสรุปได้ว่าทุกอย่างที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันเป็นผลแห่งสิ่งที่เราเคยคิดไว้สิ่งทั้งปวงมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จมาจากใจถ้าใจเศร้าหมองการกระทำและการพูดก็เศร้าหมองความทุกข์ก็จะตามมาถ้าใจผ่องแผ้วการกระทำและการพูดก็สะอาดบริสุทธิ์ความสุขก็จะตามมาเหมือนล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าโคหรือเหมือนเงาตามตัว ดูก่อนพระดาพระตถาคตเจ้าได้ตรัสไว้อีกว่าจิตที่ตั้งไว้ถูกต้องย่อมอำนวยผลดีที่สุดจะคณนาอย่างที่บิดามารดาหรือญาติไม่อาจจะมอบให้ได้ส่วนจิตที่ตั้งไว้ผิดย่อมทำให้บุคคลนั้นย่อยยับป่นปี้
ยิ่งเสียกว่าศัตรูคู่เวรทำให้ดังนั้นการบำรุงรักษาใจให้ดีจึงมีคุณแก่บุคคลผู้บำรุงรักษายิ่งกว่าการบำรุงรักษาสิ่งใดๆในโลกนี้เพราะใจเป็นสมบัติอันล้ำค่าของมนุษย์ชนใดเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระคนพวกนั้นมีความดำริผิดเป็นทางดำเนินย่อมไม่ประสบสิ่งอันเป็นสาระส่วนชนใดเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระคนพวกนั้นมีความดำริชอบเป็นทางดำเนินย่อมประสบสิ่งที่เป็นสาระภรดาก็อะไรเล่าคือสิ่งที่ไม่เป็นสาระอะไรคือสิ่งที่เป็นสาระตอบตามแนวทางแห่งพระพุทธศาสนาสิ่งใดก็ตามเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนบีบคั้นเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่านเอาใจไว้ไม่อยู่ทำให้จิตใจเตลิดเป็นไปเพื่อความหลงงมงายมืดมนเป็นไปเพื่อความติดพันยึดมั่นสิ่งทำนองนั้นแหละเป็นอสาระส่วนสิ่งใดก็ตามอันเป็นไปเพื่อความไม่เบียดเบียนบีบคั้นเป็นไปเพื่อความสงบระงับแห่งดวงจิตเป็นไปเพื่อปัญญาเห็นแจ้งเป็นไปเพื่อความไม่ยึดมั่นด้วยอุปาทานคือเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นสิ่งนั้นหรือสิ่งทำนองนั้นนั่นแหละมีสาระคนส่วนมากอาศัยความดำริผิดจึงเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระและหมกมุ่นอยู่พัวพันอยู่จมอยู่ในสิ่งอันไม่เป็นสาระนั้นมิหนำซ้ำยังนึกดูหมิ่นผู้ที่กำลังศึกษาปฏิบัติอยู่ซึ่งสิ่งอันเป็นสาระว่าขวนขวายในสิ่งอันไม่เป็นสาระเมื่อเป็นดังนี้เขาจึงไม่มีโอกาสประสบสิ่งอันเป็นสาระได้เพราะได้สมาทานมิจฉาทิฐิไว้เต็มที่แล้วดูก่อนท่านผู้แสวงหาสัจจะกล่าวโดยย่ออกุศลธรรมทั้งปวงเป็นอาสาระกุศลธรรมทั้งปวงเป็นสาระสิ่งที่ทำให้จิตใจต่ำเป็นอาสาระสิ่งที่ทำให้จิตใจสูงเป็นสาระคนดีเป็นสาระคนชั่วก็เป็นอาสาระท่านผู้แสวงหาสัจจะคนส่วนมากอยากเป็นคนดีอยากทำดีและอยากได้ดีแต่ที่ทำต่างๆกันนั้นก็เพราะความเห็นในเรื่องของความดีไม่ตรงกันบางคนเห็นผิดไปเห็นความชั่วเป็นดีเมื่อทำเข้าแล้วจึงเป็นชั่วผลออกมาก็เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนบางคนเห็นดีเป็นชั่วจึงเว้นสิ่งที่ควรทำไม่ได้ทำความดีบางคนเห็นดีเป็นดีเห็นชั่วเป็นชั่วมีความเห็นถูกดำริถูกจึงทำถูกพูดถูกผลออกมาก็เป็นความสุขความเจริญความเย็นใจโดยในดังกล่าวมาแล้วบุคคลจึงควรปรับความเห็นและความคิดของตนให้ถูกให้ตรงก็จะดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกในทางที่ตรงเขาย่อมจะพบกับสิ่งที่เป็นสาระเพราะมีความเห็นถูกคิดถูกนั้นเป็นประทีปส่องทางส่วนคนที่มีความคิดเห็นไม่ตรงย่อมมีแต่ความทุกข์เป็นผลดังที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายเราไม่เห็นสิ่งอื่นแม้อย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นเหมือนมิจฉาทิฐินี้เลยภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลมีความเห็นผิด
กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดก็ย่อมเกิดขึ้นอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ย่อมเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นภิกษุทั้งหลายเราไม่เห็นธรรมอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่งที่เป็นเหตุให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นเหมือนสัมมาทิฏฐินี้เลยภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลมีความเห็นชอบกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นแล้วที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นอันหนึ่งมิจฉาทิฏฐิทำให้สัตว์ทั้งหลายต้องตกนรกส่วนสัมมาทิฏฐิทำให้สัตว์ทั้งหลายบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเกิดมาเพื่อความฉิบหายวอดวายเพื่อโทษทุกข์แก่คนเป็นจำนวนมากส่วนผู้เป็นสัมมาทิฏฐิเกิดมาเพื่อประโยชน์สุขของคนเป็นส่วนมากเพราะทำให้คนทั้งหลายตั้งอยู่ในธรรมของสัตบุรุษภิกษุทั้งหลายกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมของบุคคลที่มีความเห็นผิดย่อมเป็นไปเพื่อผลอันไม่น่าปรารถนาไม่น่าชอบใจไม่เป็นประโยชน์เป็นไปเพื่อทุกข์เพราะเหตุใดเพราะมิจฉาทิฏฐินั้นเลวทรามภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเม็ดสะเดาก็ดีเมล็ดบวบขมก็ดีเมล็ดน้ำเต้าขมก็ดีที่บุคคลหมกไว้ในพื้นดินอันชุ่มชื้นรสของดินรสของน้ำที่มันดูดดื่มเข้าไปทั้งหมดย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นของขมเพื่อเผ็ดร้อนไม่น่ายินดีข้อนั้นเพราะเหตุใดก็เพราะพืชนั้นเป็นพืชพันธุ์เลวภิกษุทั้งหลายกายกรรมก็ดีวจีกรรมก็ดีมโนกรรมก็ดีของบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิฉะนั้นเป็นไปเพื่อผลที่ไม่น่าปรารถนาเพราะความเห็นของเขาเลวทรามเจตนาก็ตามความปรารถนาก็ตามความตั้งใจก็ตามมีผลไม่น่าปรารถนาไปด้วยเพราะเกิดจากทิฏฐิอันเลวทรามภิกษุทั้งหลายกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเจตนาความปรารถนาความตั้งใจสังขารเพื่อปรุงแต่งจิตของบุคคลผู้มีความเห็นชอบเป็นไปเพื่อผลที่น่าปรารถนาน่าชอบใจเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะทิฏฐิของเขาดีภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนพันอ้อยก็ดีพันข้าวสาลีก็ดีพันผลจันทร์ก็ดีอันบุคคลหมกไว้ในดินที่ชุ่มชื้นรสของน้ำรสของดินที่มันดูดซึมเข้าไปทั้งหมดย่อมเป็นของมีรสหวานน่ายินดีน่าชื่นใจข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะพืชพันธุ์นั้นดีกายกรรมวจีกรรมของบุคคลผู้เป็นสัมมาทิฏฐิก็ฉะนั้นย่อมเป็นไปเพื่อผลอันน่าปรารถนาเพราะทิฏฐิของเขาดีพระดาเห็นหรือไม่ว่าความเห็นชอบความดำริชอบมีความสำคัญต่อชีวิตของบุคคลอย่างไรเหมือนประทีปสองทางเหมือนเมล็ดพืชที่ดีอำนวยประโยชน์เพื่อความสุขแก่บุคคลหาประมาณมิได้ดูก่อนท่านผู้แสวงหาสัจจะความแตกต่างระหว่างปุถุชนผู้มิได้สดับธรรมกับสาวกของพระอริยะผู้ได้สดับธรรมแม้จะยังเป็นปุถุชนอยู่ด้วยกันก็ตามก็คือปุถุชนผู้มิได้สดับธรรมเป็นผู้เต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นในโลกียธรรมต่างๆอาทิว่าทรัพย์ของเราบุตรภรรยาก็ของเราสามีของเราเพื่อนของเรานั่นนี่ก็ของเราไม่รู้โทษของความยึดถือเมื่อสิ่งที่ยึดมั่นว่าเป็นของตนแปรปรวนไปเพราะความไม่เที่ยงไม่อาจจะเหนี่ยวรั้งไว้ได้
ก็เกิดทุกข์โทมนัสร่ำไห้รำพันตรอมใจหม่นไหมแม้กระนั้นก็ยังไม่รู้ว่านั่นเป็นเพราะโทษของความยึดมั่นถือมั่นกลับเห็นว่าเป็นเพราะความพลัดพรากบ้างเพราะผู้อื่นมาทำให้บ้างส่วนสาวกของพระอริยะผู้สดับธรรมศึกษาธรรมเรียนรู้ธรรมย่อมเป็นผู้คลายความยึดมั่นถือมั่นเพราะรู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งทั้งปวงเป็นไปตามเหตุปัจจัยเมื่อสิ่งนั้นๆแปรปรวนไปเพราะความไม่เที่ยงก็รู้ว่าสิ่งนั้นแปรปรวนไปตามเหตุปัจจัยท่านไม่ต้องทุกข์โทมนัสไม่ร่ำไรรำพันไม่หม่นไม่ตรอมใจท่านอาศัยสิ่งต่างๆอย่างอิสระไม่เป็นทาสของสิ่งที่ต้องอาศัยจิตใจของท่านจึงปลอดโปร่งชื่นช่ำอยู่ด้วยธรรมมีสติปัญญาว่องไวรู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแก่ตนและเป็นที่พึ่งทางใจแก่คนทั้งหลายผู้รู้จักเกี่ยวข้องนี่คืออานิสงส์ของการเรียนรู้ธรรมสดับธรรมและประพฤติธรรมครั้งหนึ่งพระสารีบุตรผู้เป็นธรรมเสนาบดีได้กราบทูลพระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เป็นที่พึ่งของโลกชนทั้งหลายทิ้งของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างคูดบ้างมูดบ้างน้ำลายบ้างน้ำเหลืองบ้างน้ำหนองบ้างลงบนแผ่นดินแผ่นดินก็มิได้เกียจชังสิ่งนั้นมิได้อิจฉาระอาใจต่อสิ่งนั้นคงรับไว้ด้วยอาการอย่างเดียวกันทั้งกองหยากเยื่อและดอกไม้ฉันใดข้าพระองค์ก็ฉันนั้นเหมือนกันมีใจเช่นเดียวกับแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไม่มีประมาณไม่เลือกที่รักผลักที่ชังมีใจเสมอในบุคคลทั้งปวงไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนข้าแต่พระองค์ผู้เป็นพระจอมมุนีน้ำย่อมรับของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างลมก็พัดของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างไฟย่อมเผาของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างน้ำลมไฟย่อมไม่เกลียดชังไม่ระอิดระอาต่อของเหล่านั้นฉันใดข้าพระองค์ก็ฉันนั้นมีใจเสมอด้วยน้ำลมและไฟไม่มีเวรกับใครไม่คิดเบียดเบียนใครอันว่าผ้าเช็ดธุลีย่อมเช็ดได้ทั้งของหอมและของเหม็นของสะอาดและของโสโครกเด็กจันทานถือตะกร้านุ่งผ้าเก่าเข้าไปยังบ้านหรือนิคมย่อมตั้งใจอ่อนน้อมเข้าไปโคที่เขาขาดแล้วได้รับการฝึกดีแล้วย่อมสงบเสงี่ยมเดินไปตามถนนหนทางตามตรอกเล็กซอกน้อยก็ไม่ได้เอาเท้าหรือเขากระทบกับอะไรฉันใดข้าพระองค์ก็ฉันนั้นมีใจอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีเวรไม่คิดเบียดเบียนใครพระองค์ผู้เจริญพระธรรมเสนาบดีกราบทูลต่อไปว่าอันหนึ่งบุรุษหรือสตรีรุ่นหนุ่มสาวเป็นคนชอบประดับประดาอึดอัดระอาต่อซากศพงูหรือซากศพสุนัขที่มีคนเอามาผูกไว้ที่คอฉันใดข้าพระองค์ก็ฉันนั้นย่อมอึดอัดระอาต่อกายอันเน่าเปื่อยนี้พระองค์ผู้เจริญอันว่าบุคคลผู้ประคองภาชนะน้ำมันข้นมีรูทะลุเป็นช่องเล็กช่องน้อยไหลออกไหลเข้าอยู่ชั้นใดข้าพระองค์ก็ฉันนั้นบริหารกายนี้ประคับประคองกายนี้ซึ่งเป็นรูทะลุเป็นช่องเล็กช่องน้อย
มีสิ่งปฏิกูลไหลเข้าไหลออกอยู่เนืองนิดข้าพระองค์ย่อมระอิดระอาต่อกายนี้อันหนึ่งบุรุษผู้ประคองถาดน้ำมันที่เต็มได้มีคนอื่นถือดาบอันคมกริบอยู่ข้างหลังพลางบังคับให้ถือถาดน้ำมันแต่โดยดีถ้าหากหกเพียงหยดเดียวจะประหารชีวิตเสียบุรุษนั้นย่อมตั้งใจประคับประคองถาดน้ำมันนั้นฉันใดข้าพระองค์ก็จะประคับประคองกายของตนฉันนั้นดูก่อนท่านผู้แสวงหาธรรมะพระตถาคตเจ้าและพระสาวกของพระตถาคตเจ้ามีพระสารีบุตรเป็นต้นเป็นอย่างนี้คือมีปกติอดทนในสิ่งที่คนทั้งหลายทนได้ยากเอาชนะในสิ่งที่คนทั้งหลายเอาชนะได้ยากและทำในสิ่งที่คนทั้งหลายทำได้ยากจึงได้รับสิ่งที่คนทั้งหลายรับได้ยากสิ่งที่ไม่น่ายินดีมักปลอมเข้ามาในรูปของสิ่งที่น่ายินดีสิ่งที่ไม่น่ารักมักมาในรูปสิ่งที่น่ารักทุกข์มักมาในรูปแห่งความสุขเพราะเหตุนั้นคนจึงประมาทกันนักดูก่อนท่านผู้แสวงหาสัจจะคนส่วนมากหลงไหลในมายาธรรมคือสิ่งที่กลับกรอกหลอกลวงยึดถือเอาว่าเป็นสัจธรรมคือของจริงจึงถูกมายาธรรมนั้นห้ำหั่นย่ำยีบีบคั้นหัวใจให้ต้องเศร้าโศกคร่ำครวญรำพันว่าสุขก็หาใช่สุขจริงไม่มันเป็นแต่เพียงทุกข์ที่ปลอมเข้ามาในรูปแห่งสุขหรือมีสุขเป็นเหยื่อล่อเล็กๆน้อยๆเหมือนศัตรูปลอมมาในรูปแห่งมิตรอันหนึ่งความสุขที่เกิดจากโลกียารมณ์รัชนียารมณ์นั้นล้วนเป็นทุกข์เป็นพื้นฐานก่อนแล้วจึงได้สุขความจริงก็คือความทุกข์ที่ลดลงเพราะบำบัดถูกวิธีเท่านั้นเองและมีความทุกข์ติดตามมาอีกอย่างกระชั้นชิดบำบัดได้คราวหนึ่งก็สมมุติเรียกว่าสุขคราวหนึ่งลาภผลซึ่งคนแสวงหากันนักหนาด้วยความยากเย็นลำบากนานาประการต้องเอาชีวิตเข้าเสี่ยงนั้นเมื่อได้มาแล้วหาใช่จะอำนวยความสุขให้ฝ่ายเดียวไม่มันมีความทุกข์ความกังวลใจแอบแฝงอยู่ด้วยต้องเฝ้าต้องระวังจนไม่เป็นอันกินอันนอนต้องเสียชีวิตในการป้องกัน
ลงถึงที่สุดเสียงธรรมเสียงเทศสร้างสุขสีธรรมะสนอกว่าดนตรีเพราะพริ้งนำจิตจากอเวจีมืดจัดท่านเอ่ยสุขสว่างสลายทุกข์ทิ้งสนอแท้เสียงธรรมเจริญสุขสวัสดีเพื่อนนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายดูก่อนท่านผู้เจริญคนชั่วเมื่อขณะทำชั่วอยู่และกรรมชั่วยังไม่ให้ผลเขากระยิมยินดีว่าเขาเก่งกล้าสามารถทำอย่างนั้นได้อย่างนี้ได้ไม่มีใครว่าอะไรไม่มีใครกล้าทักท้วงเขายิ่งเหิมเกริมทำชั่วต่อไปอย่างเมามันแม้ผู้หวังดีจะตักเตือนท้วงติงก็ดูหมิ่นผู้ตักเตือนนั้นว่าเป็นผู้เยาว์กว่าบ้างมีศักดิ์ศรีน้อยกว่าบ้างเขาหลงตนหลงอำนาจวาสนาอันเป็นของชั่วคราวแต่เมื่อใดกรรมชั่วอันเขาสั่งสมวันละน้อยเพิ่มพูนมากขึ้นและวิบากแห่งกรรมดี
แต่เก่าก่อนก็ร่อยหลอลงวันละน้อยจนหมดสิ้นไม่มีแรงต้านทานอีกแล้วเมื่อนั้นเขาต้องเสวยกรรมอันทารุณแสบเผ็ดและไม่มีสิ่งใดทัดทานได้เมื่อนั้นแหละเขาย่อมจะรู้สึกตัวแต่ก็แก้ไขอะไรไม่ได้เสียแล้วกรรมชั่วที่บุคคลทำแล้วยังไม่ให้ผลเหมือนน้ำนมที่รีดใหม่ในขณะนั้นยังไม่ทันแปรไปภิกษุทั้งหลายบาปกรรมก็ย่อมตามแผดเผาคนพาลเหมือนไฟที่เท่ากรบไว้ดูก่อนท่านผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งกรรมบุคคลบางคนเมื่อทำกรรมชั่วลงไปแล้วกรรมนั้นยังไม่ให้ผลก็สำคัญผิดว่าผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วไม่มีจึงชราใจทำอีกและทำไปเรื่อยๆเหมือนเด็กน้อยเหยียบถ่านไฟที่เท่ากรบไว้เข้าใจว่าไฟไม่ร้อนแต่พอเท่าที่กรบไว้นั้นออกไปสิ้นไฟย่อมไหม้เขาให้เร่าร้อนฉันใดบุคคลผู้มีกรรมชั่วก็ฉันเดียวกันเมื่อกรรมชั่วยังไม่ให้ผลเพราะผลแห่งกรรมดีบางอย่างคุ้มครองอยู่เขาย่อมประมาทเพลิดเพลินในการทำชั่วนั้นเมื่อไฟไหม้บ้านภาชนะเครื่องใช้ที่เจ้าของนำออกไปได้ของนั้นก็เป็นประโยชน์แก่เจ้าของที่นำออกไปได้ส่วนภาชนะของใช้ที่เจ้าของนำออกไม่ได้ก็ถูกไฟไหม้วอดวายอยู่ณที่นั้นเองฉันใดเมื่อโลกนี้ถูกไฟคือความแก่ความตายไหม้อยู่ก็ฉันนั้นคือผู้ฉลาดย่อมนำของออกด้วยการให้ทานของที่บุคคลให้แล้วชื่อว่านำออกดีแล้วมีความสุขเป็นผลส่วนของที่ยังไม่ได้ให้หาเป็นเช่นนั้นไม่แต่โจรอาจขโมยเสียบ้างไฟอาจจะไหม้เสียบ้างอีกอย่างหนึ่งเมื่อความตายเข้ามาถึงบุคคลย่อมสละทรัพย์สมบัติและแม้สรีระของตนไว้นำไปไม่ได้เลยผู้มีปัญญาความรู้ความจริงในข้อนี้แล้วพึงบริโภคใช้สอยพึงให้เพื่อสงเคราะห์ผู้อื่นเมื่อได้ให้ได้บริโภคตามสมควรแล้วเป็นผู้ไม่ถูกติเตียนย่อมเข้าสู่ฐานะอันประเสริฐพระพุทธองค์ตรัสว่าความตนีลาภเป็นความโง่เขลาเหมือนชาวนาผู้ไม่ฉลาดไม่ยอมหว่านพันธุ์ข้าวลงในนาเขาเก็บพันธุ์ข้าวปลูกไว้จนเน่าและเสียไม่สามารถจะปลูกได้อีกข้าวเปลือกที่หว่านลงแล้ว1 เมล็ดย่อมได้ผล1 รวงฉันใดทานที่บุคคลทำแล้วก็ฉันนั้นย่อมมีผลมากมีผลไพศาลการรวบรวมทรัพย์ไว้โดยไม่ได้ใช้สอยให้เป็นประโยชน์ทรัพย์นั้นจะมีคุณค่าแก่ตนอย่างไรเหมือนผู้มีเครื่องประดับอันวิจิตรการตาแต่หาได้ประดับไม่เครื่องประดับนั้นจะมีประโยชน์อะไรรังแต่จะก่อความหนักใจในการเก็บรักษา นกชื่อไมฮากะชอบเที่ยวไปตามซอกเขาและที่ต่างๆมาจับต้นเรี่ยมที่มีผลสุกแล้วร้องว่าของกูของกูในขณะที่มันร้องอยู่นั่นเองหมู่นกเหล่าอื่นบินมากินผลเรี่ยมตามต้องการแล้วก็จากไปนกไมฮากะก็ยังคงร้องว่าของกูของกู
อยู่นั่นเอง ข้อนี้ฉันใดบุคคลบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นรวบรวมทรัพย์สมบัติไว้มากมายแต่ไม่สงเคราะห์ญาติตามที่ควรทั้งมิได้ใช้สอยเองให้ผาสุกมัวแต่เฝ้ารักษาและภูมิใจว่าของเรามีดังนี้เมื่อเขาประพฤติอยู่เช่นนี้ทรัพย์สมบัติย่อมเสียหายไปทรุดโทรมไปด้วยเหตุต่างๆมากหลายเขาก็คงคร่ำครวญอยู่อย่างเดิมนั่นเองและต้องเสียใจในของที่เสียไปแล้วเพราะฉะนั้นผู้ฉลาดหาทรัพย์ได้แล้วพึงสงเคราะห์คนที่ควรสงเคราะห์อันมีญาติเป็นต้นดูก่อนท่านทั้งหลายทรัพย์ของคนไม่ดีนั้นไม่สู้อำนวยประโยชน์แก่ใครเหมือนสระโบกธรณีอันตั้งอยู่ในที่ที่ไม่มีมนุษย์แม้จะใสสะอาดจืดสนิทเย็นดีมีท่าลงสะดวกน่ารื่นรมแต่มหาชนก็หาได้ดื่มอาบหรือใช้สอยตามต้องการไม่น้ำนั้นมีอยู่อย่างไร้ประโยชน์ทรัพย์ของคนตรณีก็ฉันนั้นไม่อำนวยประโยชน์สุขแก่ใครๆเลยรวมทั้งตัวเองด้วยส่วนคนดีเมื่อมีทรัพย์แล้วย่อมบำรุงมารดาบิดาบุตรภรรยาบ่าวไพร่ให้เป็นสุขบำรุงสมณพราหมณาจารย์ให้เป็นสุขเปรียบเหมือนสระโบกธรณีอันอยู่ไม่ไกลหมู่บ้านหรือนิคมมีท่าลงเรียบร้อยสะอาดเยือกเย็นน่ารื่นรมมหาชนย่อมได้อาศัยนำไปอาบดื่มและใช้สอยตามต้องการโภชนะของคนดีย่อมเป็นดังนี้หาหมดไปโดยเปล่าประโยชน์ไม่ดูก่อนท่านทั้งหลายนักกายกรรมผู้มีกำลังมากหรือนักมวยปล้ำซึ่งมีพลังมหาศาลนั้นก่อนที่จะได้กำลังมาเขาก็ต้องออกกำลังไปก่อนการเสียสละนั้นก็คือการได้มาซึ่งผลอันเลิศในบั้นปลายผู้ไม่ยอมเสียสละอะไรย่อมไม่ได้อะไรเลยจงดูเถิดมนุษย์ทั้งหลายย่อมรดน้ำต้นไม้ที่โคนแต่ไม้นั้นย่อมได้ผลที่ปลายท่านทั้งหลายจงพิจารณาดูความจริงตามธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเถิดคือแม่น้ำสายใดเป็นแม่น้ำตายไม่ไหลถ่ายเทไปสู่ที่อื่นหยุดนิ่งขังอยู่ที่เดียวแม่น้ำสายนั้นย่อมพลันตื้นเขินและสกปรกเน่าเหม็นเพราะสิ่งสกปรกตกลงมามิได้ถ่ายเทนอกจากนี้บริเวณใกล้ๆแม่น้ำสายนั้นจะหาพันธุ์พืชธัญญาหารที่สวยสดก็หายากแต่แม่น้ำสายใดไหลเอื่อยลงสู่ทะเลหรือแตกสาขาออกไปไหลเรื่อยไปมันไม่รู้จักหมดสิ้นคนทั้งหลายได้อาศัยอาบดื่มและใช้สอยตามปรารถนามันจะใสสะอาดอยู่เสมอไม่มีวันเหม็นเน่าหรือสกปรกได้เลยพืชพันธุ์ธัญญาหารณบริเวณใกล้เคียงก็เขียวสดสวยงามบุคคลผู้ตรณีมีมือไม่ปล่อยแล้วเมื่อได้ทรัพย์ก็เก็บตุนไว้ไม่ถ่ายเทให้ผู้อื่นบ้างก็เหมือนกับแม่น้ำตายไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใครส่วนผู้ไม่ตรณีเป็นเหมือนแม่น้ำที่ไหลเอื่อยอยู่เสมอกระแสไม่ขาดทั้งยังเป็นประโยชน์แก่มนุษย์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นสาธุชนได้ทรัพย์แล้วพึงบำเพ็ญตนเสมือนแม่น้ำที่ไหลใสสะอาดไม่พึงเป็นเช่นแม่น้ำตายเพราะฉะนั้นบุคคลไม่ควรประมาทว่าบุญหรือบาปแม้เพียงเล็กน้อยจะไม่ให้ผลหยาดน้ำไหลลงทีละหยดยังทำให้มอน้ำเต็มได้การสั่งสมบุญหรือบาปแม้ทีละน้อยก็ฉันนั้นผู้สั่งสมบุญย่อมเปี่ยมล้นไปด้วยบุญ
ผู้สั่งสมบาปย่อมเพียบแปร่ไปด้วยบาปอนิจจาชีวิตทาสช่างลำบากและกังวลเสียมิกะไรรับใช้ใกล้ชิดเกินไปก็หาว่าประจบสอพอห่างเหินไปหน่อยเขาก็หาว่าทอดทิ้งธุระของนายพูดเสียงค่อยเขาก็ว่าไม่เต็มใจตอบพูดเสียงดังไปหน่อยเขาก็ว่ากระโชกโฮกฮากใครเล่าจะสามารถรับใช้นายได้อย่างสมบูรณ์ชีวิตทาสเป็นชีวิตที่ลำเค็ญเหนื่อยยากทั้งที่เป็นอย่างนี้คนทาสส่วนมากก็เป็นคนซื่อสัตย์เสียสละและกตัญญูเสรีชนด้วยซ้ำไปส่วนมากคอยแต่ตลบตะแลงเอารัดเอาเปรียบและคดโกงมีตัวอย่างที่หาได้ง่ายสำหรับทาสซึ่งซื่อสัตย์กตัญญูและเสียสละต่อนายของตนแต่สำหรับนายแล้วหาได้ยากเหลือเกินที่จะเพียงแต่เสียสละเพื่อทาสเท่านั้นอย่าพูดถึงความซื่อตรงเลยนายส่วนมากมักจะใช้ทาสไม่เป็นเวลาใช้วาจาหวานล้อมให้ทาสหวังอย่างลมๆแรงๆเหนียวบำเหน็จทำความผิดน้อยก็เป็นความผิดมากส่วนความดีความชอบนั้นมิค่อยจะได้พูดถึงอันม้าอัสดรนั้นคือสัตว์ผสมระหว่างม้าและลาคือแม่เป็นม้าพ่อเป็นลาลูกออกมาจึงได้ลักษณะที่ดีเยี่ยมคือได้ลักษณะเร็วจากแม่และได้ลักษณะอดทนจากพ่อม้าเป็นสัตว์ที่มีฝีเท้าเร็วมากจนได้นามอีกอย่างหนึ่งว่ามโนมัยหมายความว่าสำเร็จเร็วดั่งใจส่วนลานั้นทนทานมากในการนำภาระหนักปีนที่โกรกชันได้เก่งเมื่อลักษณะทั้งสองประการมารวมกันคือทั้งเร็วและทนก็เป็นคุณลักษณะที่ดีเยี่ยมหันมามองดูมนุษย์เราผู้ใดมีคุณลักษณะทั้งสองอย่างคือทั้งเร็วและอดทนผู้นั้นก็จัดได้ว่าประเสริฐคนบางคนมีสติปัญญาดีรู้อะไรได้เร็วแต่ไม่ทนทานอ่อนแอเบื่อหน่ายงานง่ายจับจดในที่สุดก็เอาดีไม่ค่อยจะได้ส่วนบางคนทนทานบึกบึนแต่ขาดสติปัญญารู้อะไรได้ช้าจึงทำให้เสียเวลามากเกินไปในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งและคนในโลกส่วนมากก็มักจะได้ลักษณะเดียวแต่ดูเหมือนพระศาสดาจะทรงสรรเสริญความเพียรพยายามมากอยู่เมื่อได้พยายามแล้วไม่สำเร็จสมประสงค์ใครเล่าจะลงโทษผู้นั้นได้กล่าวถึงสัตว์อาชาไนยหมายถึงสัตว์ที่ได้รับการฝึกฝนแล้วให้ควรแก่การงานประเภทนั้นๆโดยนัยนี้สัตว์ทุกประเภทสามารถเป็นอาชาไนยถ้าได้รับการฝึกให้เหมาะแก่การใช้งานแต่บรรดาอาชาไนยด้วยกันบุรุษอาชาไนยหรือคนอาชาไนยประเสริฐที่สุดเพราะเหตุนี้พระตถาคตเจ้าจึงตรัสว่าบรรดามนุษย์ด้วยกันคนที่ฝึกตนแล้วประเสริฐที่สุดคำว่าฝึกตนนั้นหมายถึงฝึกจิตของตนให้ดีงามรับได้ทนได้แม้ในภาวะที่คนทั่วๆไปรู้สึกว่าไม่น่าจะทนได้การฝึกจิตก็เหมือนกันกับการยกน้ำหนักต้องค่อยทำค่อยไปเมื่อได้ที่แล้วก็เป็นจิตที่ทนทานและมีอภินิหารเป็นอัศจรรย์
สุทัตตะผู้ตื่นอยู่มิได้หลับย่อมรู้สึกว่าราตรีหนึ่งยาวนานผู้ที่เดินทางจนเมื่อยล้าแล้วรู้สึกว่าโยชน์หนึ่งเป็นหนทางที่ยืดยาวแต่สังสารวัฏคือการเวียนเกิดเวียนตายของสัตว์ผู้ไม่รู้พระสัจธรรมยังยาวนานกว่านั้นดูก่อนสังสารวัฏนี้หาเบื้องต้นเบื้องปลายได้โดยยากสัตว์ผู้พอใจในการเกิดย่อมเกิดบ่อยๆและการเกิดบ่อยๆนั้นตถาคตกล่าวว่าเป็นความทุกข์เพราะสิ่งที่ติดตามความเกิดมาก็คือความแก่ชราความเจ็บปวดทรมานและความตายความต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักความต้องประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักความแห้งใจความคร่ำครวญความทุกข์กายทุกข์ใจและความขับแค้นใจอุปมาเหมือนเห็ดซึ่งโผล่ขึ้นมาจากดินและนำดินติดขึ้นมาด้วยหรืออุปมาเหมือนโคซึ่งเทียมเกวียนแล้วจะเดินไปไหนก็มีเกวียนติดตามไปทุกคนทุกแห่งสัตว์โลกเกิดมาก็นำทุกข์ประจำสังขารติดมาด้วยตราบใดที่เขายังไม่สลัดความพอใจในสังขารออกความทุกข์ก็ย่อมติดตามไปเสมอเหมือนโคที่ยังมีแอกเกวียนครอบคออยู่ล้อเกวียนย่อมติดตามไปทุกฝีก้าวบัณฑิตเมื่อประสบลาภผลมีความเจริญรุ่งเรืองย่อมสงเคราะห์คนอื่นด้วยธรรมวิธีคือทางอันถูกต้องและแนะนำในสิ่งที่ควรแนะนำให้สิ่งที่ประกอบด้วยประโยชน์หาโทษมิได้เมื่อประสบทุกข์ก็ไม่ทิ้งธรรมไม่นำความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นเหมือนอ้อยเข้าสู่หีบยนต์ก็ไม่ทิ้งรสหวานคชสารเข้าสู่สงครามอยู่ท่ามกลางอันตรายก็ไม่ทิ้งลีลาอันสง่างามทองคำแม้เข้าสู่เบ้าสูบก็ไม่กลับกลายเป็นทองแดงหรือกระเบื้องคนพาลยิ่งประสบทุกข์ยิ่งทิ้งธรรมละเมิดธรรมและจะละเมิดธรรมมากขึ้นเมื่อประสบผลดีมีความสุขแต่บัณฑิต
สิ่งใดก็จงเอาตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งพยายามบากบั่นไปในทางที่ชอบเพื่อให้บรรลุผลที่ต้องการนั้นๆอันหนึ่งความสุขที่เกิดจากโลกียารมณ์รัชนียารมณ์นั้นล้วนมีทุกข์เป็นพื้นฐานก็ได้เห็นความจริง
พระพุทธองค์ตรัสว่าสัตว์โลกผูกพันอยู่ในความหลงตกอยู่ในความมืดมีน้อยคนที่จะเห็นแจ้งตามเป็นจริงเพราะฉะนั้นจึงมีน้อยที่จะได้ไปสวรรค์เหมือนนกที่ติดข่ายของนายพรานแล้วน้อยตัวนักที่จะพ้นไปได้โลกียะมหาชนนั่นเองตกอยู่ในความมืดเป็นผู้บอดเพราะไม่มีปัญญาจักษุเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นผู้ใจบอดไม่อาจมองเห็นสัจธรรมแห่งโลกได้เขามีแต่ตาเนื้อสำหรับเห็นรูปร่างอันยั่วยวนให้หลงไหลหรือให้หลงรักหลงชังแล้วดิ่งลงไปในนรกคนไปสวรรค์เหมือนเขาโคส่วนคนไปนรกเหมือนขนโคคนทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายไม่มีใครพ้นไปได้ความตายของปุถุชนมีคติไม่แน่นอนบางชาติก็ตกนรกบางชาติก็ไปสวรรค์บางชาติเกิดในกำเนิดของดิเรกชันบางชาติก็เป็นเปรตเป็นอสุรกายสุดแล้วแต่กรรมหน้าหวาดเสียวน่ากลัวความทุกข์ในกำเนิดของดิเรกชันเช่นสุนัขเป็นต้นช่างน่ากลัวสินี่กะไรแม้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็น่าหวาดเสียวอยู่นั่นเองเพราะมนุษย์มีหลายประเภทหลายสภาพบางคนพิกลพิการอดอยากเจ็บกายเจ็บใจอยู่ตลอดเวลาตลอดชีวิตแม้คนที่มั่งมีและมีอวัยวะสมบูรณ์ก็ยังถูกกิเลสเผาให้เร่าร้อนอยู่เป็นประจำความต้องการออกจากโลกเป็นโลกุตระชนนั้นเป็นทัศนะและเป็นอุดมคติของนักปราชญ์ทั้งนี้เพราะได้มองเห็นด้วยปัญญาอันชอบว่าโลกนี้ไม่มีอะไรควรยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดที่ผู้คนเข้าไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งนั้นก่อให้เกิดทุกข์เสียทุกครั้งไปความสุขเล็กน้อยไม่พอกับความทุกข์ที่กระหน่ำอยู่ทุกเวลามิได้เว้นโลกมีความทรุดโทรมแวดล้อมอยู่ด้วยทุกข์รอบด้านมีปัญหามากพร่องอยู่เป็นนิดมีความขัดข้องที่จะต้องแก้ไขอยู่เสมอข้าวเปลือกทรัพย์เงินทองหรือของอันบุคคลหวงแหนอย่างใดอย่างหนึ่งรวมทั้งทาสกรรมกรคนใช้และผู้อาศัยอื่นๆทั้งหมดนี้บุคคลนำไปไม่ได้ต้องทอดทิ้งไว้ทั้งหมดแต่สิ่งที่บุคคลทำด้วยกายวาจาหรือด้วยใจนั่นแหละที่จะเป็นของเขาเป็นสิ่งที่เขาต้องนำติดตัวไปเหมือนเงาตามตัวฉะนั้นเพราะฉะนั้นผู้ฉลาดพึงสั่งสมกัลยาณธรรมอันจะนำไปสู่สัมปรายภพได้เพราะบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้และโลกหน้าที่พึ่งอันประเสริฐของกุลบุตรในศาสนานี้ก็คือศีลซึ่งใครๆไม่อาจกล่าวพรรณนาอานิสงส์ให้หมดสิ้นได้แม่น้ำใหญ่ๆมีแม่น้ำคงคาเป็นต้นไม่อาจชำระมลทินของสัตว์ในโลกนี้ได้แต่บุคคลสามารถชำระมลทินได้ด้วยน้ำคือศีลอะไรเล่าสามารถระงับความเร่าร้อนภายในของสัตว์โลกนี้ลมหรือฝนหรือจันแดงหรือแสงจันทร์อันยองใหญ่หรือเปล่าเลยสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถให้ความสงบเย็นได้ศีลต่างหากเล่าสามารถช่วยให้บุคคลมีความสงบเยือกเย็นกลิ่นอะไรเล่าจะหอมเสมอด้วยกลิ่นแห่งศีล
ซึ่งสามารถฟุ้งไปได้ทั้งตามลมและทวนลมบันไดที่จะก้าวไปสู่ประตูสวรรค์และเข้าสู่พระนครคือนิพพานเสมอด้วยบันไดคือศีลเป็นไม่มีพระราชาประดับไปด้วยบุกดามณีก็ยังไม่สง่างามเหมือนนักพรตผู้ประดับด้วยอาภรณ์คือศีลนี้คอยกำจัดภัยคือการติเตียนตนเองออกเสียแล้วก่อให้เกิดความเอิบอิ่มร่าเริงประหารกำลังแห่งโทษต่างๆเป็นต้นในโลกนี้ก็คล้ายโรงพยาบาลโรงใหญ่คนทุกคนเป็นคนป่วยไปด้วยโรคทุกข์ถ้าทุกข์ได้บำบัดก็รู้สึกสบายขึ้นคนเราก็เข้าใจว่าตนมีความสุขเอาเถอะถึงจะบำบัดได้ทุกชนิดทุกข์ใหญ่คือความแก่และความตายกำลังรออยู่ข้างหน้าทุกข์ทั้งสองนั้นไม่มีใครจะบำบัดได้เลยถ้าเราเอาจิตใจไปใส่ไว้ในสิ่งใดเมื่อสิ่งนั้นสูญเสียไปใจเราก็จะสูญเสียไปด้วยถ้าเราไม่เอาใจไปใส่ไว้ไม่ยึดไว้ถือไว้เราก็จะไม่เสียใจเลยความโศกย่อมเกิดจากความรักความกลัวย่อมเกิดจากความรักเมื่อพ้นจากความรักแล้วความโศกก็ไม่มีความกลัวจะมีที่ไหนความโศกย่อมเกิดจากความรักที่ไม่สมปรารถนารักมากก็โศกมากรักน้อยก็โศกน้อยถ้าไม่รักเลยก็ไม่โศกเลยความหลงคือความไม่รู้จริงแล้วเข้าใจผิดเหตุที่ไม่รู้ความจริงเพราะมีจิตมืดมัวเหมือนมีอะไรบางอย่างแทรกซ้อนอยู่ในดวงจิตดุจน้ำที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงย่อมไม่แจ่มใสหรือดุจคนที่ผงเข้าตาทำให้รู้สึกขัดเคืองในตาคนส่วนมากที่หลงอะไรต่างๆอยู่เวลานี้เพราะดวงตาคือจิตใจของเขาเต็มไปด้วยผงทำให้ใจขุ่นมัวมองอะไรไม่เห็นถนัดจึงเข้าใจผิดไปเมื่อเข้าใจผิดก็ทำผิดพูดผิดไปด้วยผลที่เกิดก็คือทุกข์เมื่อเข้าใจผิดแล้วยังไม่รู้ว่าตัวผิดไม่คิดจะพิสูจน์ตามจริงแล้วก็เดินไปตามทางที่ผิดเรื่อยไปผงที่ทำให้จิตใจขุ่นมัวคืออะไรท่านควรจะทราบลักษณะของจิตใจเสียก่อนจิตใจของคนเราในเวลาปกติจะมีลักษณะแจ่มใสเยือกเย็นสงบจะคิดอะไรก็ทะลุปรุโปร่งเป็นความคิดที่ดีถ้าพูดอะไรออกมาในขณะนั้นก็เป็นคำพูดที่ดีการทำงานอะไรก็เป็นงานที่ดีเมื่อคิดดีพูดดีทำดีผลดีก็ย่อมเกิดขึ้นความอยากได้ความกระหายจะเข้าแทรกจิตใจทำให้จิตใจกระวนกระวายคล้ายเสือหิวที่ติดอยู่ในกรงบางเวลาความขุ่นเคืองโกรธแค้นจะเข้ามาแทรกจิตใจทำให้จิตใจเจ็บแสบประดุจถูกแทงด้วยเหล็กแหลมบางเวลาความโศกเศร้าจะครองใจทำให้จิตใจหดหู่เงื่องหงอยบางเวลาความกำหนัดยินดีจะเข้าครองใจทำให้จิตใจฮึกเหิมแต่มืดมัวดุจช้างตกมันที่ตาบอดความอยากความโกรธความริษยาความกำหนัดความโศกเป็นต้นเหล่านี้คือผงของจิตใจทำให้จิตใจขุ่นมัว
มองเห็นอะไรไม่ถนัดดุจคนที่ผงเข้าตาสิ่งที่นักปราชญ์เรียกกันว่าสมมุตินั้นมีอิทธิพลเหนือชีวิตจิตใจของคนทั่วไปยิ่งนักนักปราชญ์เห็นว่ายิ่งกระเทาะเปลือกออกได้มากเท่าใดก็ยิ่งเป็นมนุษย์สมบูรณ์ขึ้นเท่านั้นแต่คนทั่วไปมิได้เห็นอย่างนั้นเลยสัตว์ผู้มีอัธยาศัยซามย่อมเข้ากันได้สนทนากันได้กับสัตว์ผู้มีอัธยาศัยซามผู้มีอัธยาศัยปานกลางย่อมเข้ากันได้สนทนากันได้กับผู้ที่มีอัธยาศัยปานกลางผู้มีอัธยาศัยอันประณีตย่อมเข้ากันได้สนทนากันได้กับผู้มีอัธยาศัยประณีตหัวใจที่ถูกรัดดึงด้วยเชือกคือความรักนั้นมีอาการเหมือนเด็กหิวเขาต้องการและร่ำร้องให้ได้มาซึ่งอาหารที่พอจะบำบัดความหิวได้โดยไม่คำนึงถึงความมีหรือไม่มีหรือเหตุผลใดๆทั้งสิ้นความโกรธเป็นมลทินอย่างยิ่งของหญิงงามมันทำลายให้ความงามปราศนาการไปความโกรธเป็นเสมือนเงาอันทะมึนของก้อนเมฆที่เคลื่อนเข้ามาบดบังความงามของดวงจันทร์มนุษย์เราสมัยนี้ยอมตัวให้เป็นทาสของประเพณีจนเกือบจะกระดิกกระเดี้ยตัวไม่ได้อยู่แล้วเขาจะต้องทำตามประเพณีแม้ประเพณีนั้นจะขาดเหตุผลหรือผิดกาลเทศะอย่างเหลือเกินแต่เขาก็จำเป็นต้องทำไปต้องทำไปทั้งที่จิตใจไม่สมัครที่จะทำเสรีภาพในชีวิตของมนุษย์ผู้เกลือกกลั้วอยู่ในสังคมเกือบจะหมดสิ้นอยู่แล้วทำไมมนุษย์จึงพยายามสร้างประเพณีขึ้นมาผูกมัดอิสรภาพของจิตใจตนเองในชีวิตของคนสามัญทั่วไปการกระทำต่างๆมักมีลักษณะสองประการคือได้กับเสียการได้หรือเสียก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของใจถ้าพอใจยินดีก็เรียกว่าได้ถ้าไม่พอใจไม่ยินดีก็เรียกว่าเสียมีขึ้นมีลงแต่พระอรหันต์ไม่ได้ไม่เสียไม่ดีใจและไม่เสียใจอยู่เหนือการได้การเสียอย่างนี้แหละพระพุทธองค์จึงได้ทรงตรัสเรียกพระอรหันต์ว่าเป็นผู้ละบุญและบาปได้แล้วผู้มีตนอันอบรมแล้วจริงทีเดียวบุคคลในโลกนี้ส่วนมากไม่ได้อบรมตนทั้งไม่ชอบรับการอบรมจากผู้อื่นจึงเป็นอยู่อย่างไร้ระเบียบไร้วินัยประพฤติตามอำนาจกิเลสที่ครอบงำชักจูงในโลกนี้ธรรมะเท่านั้นประเสริฐที่สุดทั้งในปัจจุบันและอนาคตผู้มีธรรมจึงเป็นผู้ที่ประเสริฐเพราะมีสิ่งประเสริฐอยู่ในตน ดูเถิดคนมีใจสูงเมื่อได้ทราบว่าบัณฑิตยกย่องผู้ใดก็ปรารถนาพบและสนทนากับผู้นั้นเมื่อได้ความรู้ความเข้าใจ
หรือเพื่อเทียบเคียงความคิดเห็นส่วนคนใจต่ำมีจิตริษยาเป็นเจ้าเรือนเมื่อได้ฟังคำสรรเสริญผู้ใดก็เกิดมานะและริษยานั้นขึ้นคิดกำจัดคุณของเขาทนไม่ได้ต่อราบยศและสรรเสริญสุขที่ตกแก่ผู้อื่นเมื่อสัตบุรุษคือคนดีให้สิ่งที่ให้โดยยากอยู่ทำสิ่งที่ทำได้โดยยากอยู่อสัตบุรุษคือคนชั่วทำตามไม่ได้เพราะธรรมของสัตบุรุษทำได้ยากด้วยเหตุนี้คติคือทางดำเนินหรืออนาคตของสัตบุรุษและอสัตบุรุษจึงต่างกันอสัตบุรุษไปนรกส่วนสัตบุรุษไปสวรรค์ท้องฟ้ากับแผ่นดินฝั่งมหาสมุทรทั้งสองข้างนับว่าห่างกันแต่ธรรมะของสัตบุรุษกับของอสัตบุรุษยังไกลกันยิ่งกว่านั้นการกระทำของผู้ไม่มีกิเลสนั้นบางทีก็มีอาการคล้ายกับมีกิเลสผู้มีภูมิจิตระดับเดียวกันหรือเหนือกว่าเท่านั้นจึงจะรู้ได้ทำนองเดียวกันการกระทำของคนมีกิเลสบางคราวก็มีอาการเสมือนไม่มีกิเลสแต่ความจริงมีกิเลสเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่รู้ได้ยากดูเถิดดูเศรษฐีผู้มีทรัพย์แต่กลายเป็นคนยากจนแม้ขนมเบื้องก็ไม่อาจกินได้เพราะความตณีบีบคั้นครอบงำหัวใจคนตณีแม้จะมีทรัพย์มากก็เหมือนกับคนยากจนเหมือนน้ำทะเลแม้มีมากก็อาศัยบริโภคไม่ได้มันเค็มส่วนทรัพย์ของคนดีแม้มีน้อยก็ปล่อยได้พึ่งเหมือนบ่อที่ได้พออาศัยอาบดื่มให้เป็นสุขได้ความสามัคคีรวมกำลังกันแม้แห่งสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ยังการงานที่จะทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้เส้นหญ้าควันเป็นเกลียวเชือกอาจจะผูกช้างสารที่เมามันได้สำเร็จความสามัคคีในระหว่างญาติของตนแม้จะน้อยคนก็ย่อมเป็นความเจริญแก่มนุษย์ผู้นี้เป็นพวกของเราหรือพวกอื่นนี่คือความรู้สึกของคนใจแคบผู้มีจิตใจกว้างขวางย่อมจะถือว่าผู้อยู่เหนือพสุธาทั้งหมดนี้เป็นพวกเดียวกันคนชั่วเหมือนหม้อดินแตกสลายง่ายและซ่อมยากแต่คนดีเหมือนหม้อทองยากที่จะแตกแต่ประสานง่ายคนชั่วแม้จะมีความรู้เป็นอาภรณ์ก็ต้องหลีกเลี่ยงเสียให้พ้นอสรพิษประดับเพชรแล้วมันจะไม่ทำอันตรายละหรือความจริงผู้เฉยเมยต่อแขกผู้มาหาตนนั้นต้องถือว่าเป็นคนโง่และผู้ที่ต้อนรับดีจัดว่าเป็นผู้ฉลาดเพราะอาคันตุกะผู้มาพักอาศัยเพียงชั่วคราวคืนหนึ่งหรือ2 คืนหรือเกินกว่านั้นก็ไม่มากนักแต่สิ่งที่เจ้าของถิ่นกระทำไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านเสียเขาจะต้องจดจำไปจนตลอดชีวิตและจารึกไว้ให้ลูกหลานพงพันธุ์อีกด้วยพวกเราทั้งหลายเหมือนเนื้อที่ติดบ่วงเหมือนนกที่หมกตัวอยู่ในกรงตถาคต
ได้ทำลายบ่วงและกรงออกไปก่อนหาใช่เพียงเพื่อเอาตัวรอดเพียงคนเดียวไม่เมื่อตถาคตหลุดพ้นแล้วจึงได้นำกำลังมาช่วยพวกเราทั้งหลายกำลังของตถาคตก็คือทศพลยานอันมีอำนาจบันดาลให้ผู้ปฏิบัติตามคำสอนของเราหลุดพ้นจากบ่วงและกรงเช่นเดียวกับเราบุคคลจะมีความสุขเต็มที่ก็เพราะอิสระปราศจากเครื่องผูกพันเที่ยวไปได้ตามปรารถนาเหมือนเนื้อในป่าที่ไม่ติดบ่วงด้วยประการฉะนี้ความทุกข์ทั้งปวงก็จะหลุดล่วงไปเองกระจกเขามีไว้สำหรับมองดูตำหนิที่หน้าฉันใดบุคคลพึงใช้สติปัญญาพิจารณาดูกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมของตนฉันนั้นกรรมใดเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตนและผู้อื่นหรือเบียดเบียนทั้งตนและผู้อื่นให้เดือดร้อนพึงเว้นกรรมนั้นเสียเพราะกรรมนั้นย่อมให้กำไรคือทุกข์ให้ผลเป็นความทุกข์ส่วนกรรมใดตรงกันข้ามพึงทำกรรมนั้นอันมีความสุขเป็นกำไรมีความสุขเป็นผลบุคคลผู้มีสติปัญญาไม่ควรตีโพยตีพายในเมื่อประสบกับความขมขื่นในบางครั้งบางคราวเพราะสิ่งที่ทำให้ขมขื่นในวันนี้อาจกลายเป็นสิ่งที่มีอุปการะอย่างมากในวันหน้าทำนองเดียวกันไม่ควรหลงระเริงในความสำเร็จบางอย่างจนเกินไปเพราะสิ่งนั้นอาจชักนำไปสู่ความยุ่งยากในภายหน้าได้เหมือนกันปฏิบัติได้ตามนี้แล้วย่อมเป็นผู้ที่มั่นคงไม่หวั่นไหวหรือมีความหวั่นไหวน้อยที่สุดนี่แหละคือวิธีนำไปสู่ความสงบวันคืนล่วงไปมิได้ล่วงไปเปล่าย่อมทำให้อายุผิวพรรณและกำลังสิ้นไปขอพระองค์ทรงทราบเถิดว่าเมื่อผ้าในหูกที่ช่างหูกทอไปได้เท่าไหร่ส่วนที่จะต้องทอก็น้อยลงเท่านั้นฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายที่เหลืออยู่ก็น้อยลงฉันนั้นแม่น้ำที่เต็มมีแต่ไหลลงย่อมไม่ไหลกลับอายุของมนุษย์ทั้งหลายมีแต่ล่วงไปไม่ถอยหลังกลับได้เลยความแก่และความตายย่อมพัดพาเอาชีวิตของสัตว์ทั้งหลายไปเหมือนน้ำหลากพัดเอาต้นไม้ที่เกิดอยู่ริมฝั่งให้โค่นลงฉะนั้นผู้เห็นการไกลจึงควรหมั่นประกอบแต่กรรมดีไม่ดูหมิ่นกรรมดีแม้เพียงเล็กน้อยหรือเห็นว่าเล็กน้อยแล้วละเสียอาหารที่บริสุทธิ์แม้น้อยก็ทำให้บุคคลยังชีพได้ชั่วระยะหนึ่งยาพิษแม้น้อยก็สามารถทำให้ผู้ดื่มตายได้ฉันใดความดีความชั่วก็ฉันนั้นความดีเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจให้เจริญงามและมีกำลังความชั่วเป็นเครื่องบั่นทอนจิตใจให้ทรุดโทรมในระหว่างความดีกับความชั่วในที่สุดความดีก็ต้องเป็นฝ่ายชนะ
ศัตรูหมายเลขหนึ่งในชีวิตของมนุษย์ก็คือกิเลสส่วนมิตรหมายเลขหนึ่งก็คือธรรมะมนุษย์ส่วนใหญ่เร่าร้อนดิ้นรนอยู่ในกลองเพลิงคือกิเลสคลุกเคล้าอยู่ด้วยของโสโครกคือกิเลสเนื่องมาจากไม่ได้เห็นโทษของมันจึงมิอาจจะถอนตนขึ้นจากกลมเลนอันโสโครกคือกิเลสนั้นได้เวียนทำกรรมซ้ำซากอยู่นั่นเองน่าเบื่อหน่ายส่วนธรรมะเป็นมิตรอันประเสริฐเป็นสิ่งดับร้อนชำระความโศกโครกแห่งจิตใจนำความสุขอันปราณีตมาให้เป็นแสงสว่างเกินเปรียบสงครามในชีวิตของมนุษย์เป็นการต่อสู้ระหว่างกิเลสกับธรรมะถ้าธรรมะประสบชัยชนะอันยั่งยืนในชีวิตของท่านผู้ใดท่านผู้นั้นน่าเคารพยกย่องเป็นที่สุดพระพุทธเจ้าอบรมเรื่องการเทศนาการเขียนการค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ 699 บาทจำนวน 150 ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายร้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากันท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษา